ลุงไม่เป็นอะไรใช่ไหมมานี่ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาลฉันไม่เป็นไรหนุ่มน้อยฉันไม่เป็นไรมาให้ผมช่วยพยุงคุณขึ้นมาช้าเอาล่ะนั่งลงก่อนนั่งลงฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรหนุ่มน้อยลุงรูปนี้เป็นของลุงหรือเขาไม่ได้หนีไปฉันไม่คาดคิดเลยว่าพวกเราทำเขาหายไปเป็นเวลา15 ปีแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบเขากำลังจะกลับบ้านไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมเจ้าเฉียนพวกเธอ2 คนคิดอย่างไรใช่นี่คือลูกชายของผมชื่อกูหยวนเขาจากไปเมื่อ15 ปีก่อนตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ครอบครัวของเราตามหาเขามาตลอดนี่คือผมตอนเด็กนี่คือลูกคือลูกชายของพ่อเซียวหยวนพ่อลูกในที่สุดเราก็พบลูกครับดีใช่พ่อจะรีบโทรหาแม่ของลูกบอกให้แม่ของลูกรีบมาฮัลโหลภรรยาลูกชายของเราเจอตัวแล้วรีบมาที่นี่เร็วเข้าการทดสอบยังคงดำเนินต่อไปเสี่ยวหยวนลูกแม่มาถึงแล้วตลอดหลายปีที่พยายามตามหาลูกแม่กังวลจนผมขาวไปหมดแล้วเสี่ยวหยวนแม่15 ปีในที่สุดพวกเราก็หาลูกเจอแม่ครับแม่เป็นอะไรไปครับแม่เสี่ยวหวานพ่อเธอหมดสติไปแล้วครึ่งชั่วโมงทำไมเราไม่พาเธอไปโรงพยาบาลเลยล่ะไม่เราพาเธอไปโรงพยาบาลไม่ได้มันจะเสียเงินเท่าไรกันนี่เป็นอาการป่วยเรื้อรังเก่าๆของแม่ของเขาเธอไม่เป็นไรหรอกพ่อนี่เกี่ยวกับชีวิตของแม่นะครับเงินจะสำคัญกว่าชีวิตได้ยังไงเงินจำนวนนี้ผมจะจ่ายเองพาแม่ไปโรงพยาบาลเถอะครับไม่อย่าไปโรงพยาบาลเลยร่างกายของแม่รู้ดีแม่คงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วก่อนที่แม่จะจากไปการได้พบลูกอีกครั้งแม่ก็พอใจแล้วเพื่อรักษาอาการป่วยของแม่พ่อของลูกขายบ้านที่บ้านเกิดไปแล้วแม่จะยังเป็นภาระให้ลูกต่อไปได้อย่างไรแม่พ่อแม่หลังจากที่พี่ชายของผมเสียชีวิตท่านก็รับผมมาเลี้ยงตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องตอบแทนท่านแล้วผมจะลาออกจากโรงเรียนผมต้องไปหาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉันจะลาออกจากโรงเรียนด้วยฉันยังต้องหาเงินสำหรับค่ารักษาพยาบาลของแม่ด้วยนี่คือความรักในครอบครัวที่แท้จริงที่สุดในโลกถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เลี้ยงดูผมมาแต่เพื่อเสียสละให้กับความรักในครอบครัวแบบนี้ผมยินดีที่จะทำอย่างสุดหัวใจพ่อแม่ผมเป็นลูกชายของพ่อกับแม่นับจากนี้ไปพ่อกับแม่จะมาอยู่ที่นี่กับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มีความสามารถมากมายนักแต่ผมต้องมั่นใจว่าน้องๆของผมจะได้ไปโรงเรียนและอาการป่วยของแม่ผมต้องรักษาแม่ให้หายพ่อกับแม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหมครับรออยู่ที่นี่นะครับผมจะไปเดี๋ยวนี้เพื่อซื้อของชำและทำอาหารดู
ดูนี่สิ เพียงแค่ในสภาพแวดล้อมนี้ เขาก็ยังเต็มใจที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ฉัน นี่แสดงให้เห็นว่าพวกเรายังคงมีความรักใคร่กันอยู่บ้าง ความรักความผูกพันเหรอ แม่ เวลานั้นจะเผยให้เห็นจิตใจที่แท้จริงของคน บางที ตอนนี้เขารู้สึกว่า ครอบครัวของเรา เป็นภาระ เขาบอกว่าเขาไปทำอาหาร แต่ความจริงแล้ว เขาวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นเป็นประเด็นที่ดี เราต้องระมัดระวังท้ายที่สุดแล้วเรื่องมีเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่แยกของตระกูลคู่ของเรา การยอมรับความเป็นญาติของเรานั้นเร่งรีบเกินไป ในสายตาของเขาครอบครัวของเรา ในใจของเขา คนแก่เขาแก่คนป่วยเขาป่วย และคนหนุ่มเขาหนุ่มพวกเราทุกคนเป็นภาระจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาหนีไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเขาหนีไปจริงๆ แม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายของฉัน ฉันก็จะไม่ยอมรับเขา ตระกูลกูของเราไม่ต้องการสิ่งมีชีวิตที่เลือดเย็นเช่นนี้ พ่อแม่น้องสาวผมคิดว่าพี่ชายจะต้องไม่หนีไปไหนแน่นอน เขาดูเป็นคนกตัญญูมากเขาคงจะไปซื้อวัตถุดิบคุณภาพดีและมีคุณค่าทางโภชนาการเขาต้องการบำรุงสุขภาพของแม่กับพ่อ ผมต้องไปถอนเงิน ผมไม่ได้ระวัง และเงินทั้งหมดที่ผมมีก็ถูกใช้ไปแล้ว อย่างไรก็ตาม การที่ได้ให้พ่อได้ทานอาหารดีๆ ก็คุ้มค่าแล้ว พ่อ แม่ อาหารเย็นพร้อมแล้วครับ นี่มันอาหารขยะอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าในเมื่อเราเพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกัน อย่างน้อยเขาก็น่าจะซื้อกุ้งมังกรกับปลาเหรอ การเตรียมอาหารแบบนี้ แม่กับพ่อคงจะผิดหวังในตัวเขามากยิ่งมีความหวังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความผิดหวังมากเท่านั้นท้ายที่สุดแล้วพวกเราก็ไม่ได้เลี้ยงดูเขามาเขาจะทนให้พวกเราอาหารระดับสูงได้อย่างไร ถึงแม้ว่า พวกมันจะไม่ใช่อาหารที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็พยายามทำมัน แสดงว่าเขาใส่ใจ ทำไมพ่อกับแม่ไม่ทานล่ะครับ เป็นเพราะว่าอาหารเหล่านี้ไม่ถูกปากพ่อกับแม่หรือครับ ไม่ใช่ แน่นอนว่าไม่มันอร่อย The film was พวกเรา translated ไม่ได้กิน and narrated by M. อาหารอ Media. ร่อยแบบนี้มานานแล้ว พวกเราแค่รู้สึกทนไปชั่วขณะทนหรือ เสี่ยวหยวน นี่คงทำให้ลูกเสียเงินไปมากเลยใช่ไหม คือว่า ผมบอกพ่อกับแม่ไม่ได้ ว่าผมใช้เงินไปเท่าไหร่ พวกท่านจะรู้สึกไม่สบายใจ เป็นไปไม่ได้หรอก อาหารเหล่านี้ ผมคัดเลือกมาอย่างดี กู้ตัวนี้ เพิ่งขาดอากาศหายใจระหว่างขนส่ง ส่วนตัวนี้ ผมซื้อมันทันทีที่เห็นมันตาย อาหารเหล่านี้ รสชาติเหมือนของสดใหม่เลย มันเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ใช้เงินมากมาย อาหารทั้งหมดนี้ ผมใช้เงินไปรวมแล้วแค่40 กว่าหยวนเท่านั้น อะไรนะ นายกล้าเอา อาหารที่ตายแล้วและเน่าเสียมาให้พวกเราเหรอ แม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงดูเขามาเราก็ยังเป็นพ่อแม่แท้ๆของเขา เขาจะเทสิ่งเหล่านี้ของที่หมดอายุแล้วมาปฏิบัติต่อคู่เราได้อย่างไรลินยวนดูเหมือนว่าฉันไม่จำเป็นต้องเข้าแทรกแซงแต่ก็คงจะกลับบ้านไม่ได้เหมือนกัน หากแม้แต่การเตรียมอาหารก็ยังมีการคำนวณมากขนาดนี้ เช่นนั้นการทดสอบสำหรับเขา เขาก็จะสามารถผ่านมันไปได้ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อย แม่ โปรดอย่ากังวลเลยครับ นับจากนี้ไปผมจะตั้งใจทำงานหาเงินอย่างแน่นอน เพื่อรักษาอาการป่วยของแม่ และสนับสนุนการศึกษาของน้อง ลูกไม่เต็มใจที่จะเตรียมอาหารที่ดีให้พวกเราเลย ลูกไม่เต็มใจที่จะเตรียมให้พวกเรา ฉันอยากจะเห็นว่าลูกเต็มใจที่จะใช้เงินหรือไม่ เพื่อรักษาอาการป่วยของฉัน ไม่ แม่ไม่สามารถเป็นภาระให้ลูกได้ ส่วนเรื่องการหาเงิน พ่อของลูกจัดการได้ และแม่ก็เช่นกัน ซิลลันเกิดอะไรขึ้นคุณกำลังอาเจียนหรือ เสี่ยวหยวน ๆ แม่เป็นอย่างไรบ้างครับ เร็วเข้า รีบพาแม่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ คุณหมอ แม่เป็นอย่างไรบ้างครับ แม่เป็นโรคอะไรครับ การตรวจผลเสร็จสิ้นผลจะออกในอีกไม่กี่วันเดี๋ยวได้ก็ตามจากการประเมินเบื้องต้นของเราความเป็นไปได้ที่จะเป็นเนื้ออกร้ายค่อนข้างสูง ร้ายแรงหรือครับ เนื้องอกร้ายแรงหรือครับ คุณหมอ คุณตรวจผิดพลาดหรือเปล่าครับ เราต้องรอผลการตรวจสำหรับทุกอย่างเมื่อได้รับการยืนยันแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษาภายหลังอย่างน้อย300,000 สวรรค์ ผมเพิ่งได้พบพ่อแม่แท้ๆของผม ทำไมถึงทำแบบนี้กับผม ไม่จริงหรอก ต่อให้ผมต้องเสี่ยงทุกอย่าง ผมก็ต้องรักษาอาการป่วยของแม่ให้หาย เขาคงจะกลัวมากกว่าฉันจะฉุดล้างเขาไว้ใช่ไหม ถ้าเขายอมแพ้ง่ายได้ขนาดนั้น ลูกชายแบบนั้น
ฉันไม่ต้องการเขาเลยดีกว่า ลินหยวนผมจะถูกทำให้ตัวจนนี้ไปแล้วฉันคาดว่าอีกไม่นานเขาก็จะหนีไปเพราะความกลัวเมื่อถึงตอนนั้นฉันก็จะได้เป็นทายาทของตระกูล เสี่ยวหยวน อย่ากังวลเรื่องแม่เลย แม่แก่แล้ว แม่มีชีวิตอยู่มานานพอแล้ว เราหยุดการรักษาดีไหม แม่ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก แม่ทำไมแม่ถึงพูดอะไรที่บั่นทอนกำลังใจแบบนั้นครับ ถ้าแม่ป่วยเราก็จะรักษา ในบัตรของผมยังมีเงินเก็บอยู่หลายหมื่นหยวน เราไปถอนออกมาใช้ก่อนเถอะครับ เราจะรักษาอาการป่วยของท่านให้หายขาดอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของท่านแล้ว ที่จริงแล้วเขาเต็มใจที่จะจ่ายค่ารักษาของฉัน เซียวหยวนพวกเราเป็นภาระให้ลูกน้องๆของลูกยังเล็กอยู่พวกเขาช่วยลูกได้ไม่มากอย่างไรก็ตามกระดูกของพ่อแก่คนนี้ยังพอมีประโยชน์พ่อจะไปหาเงินกับลูก พ่อไม่จำเป็น ผมจัดการเองได้ ไม่ต้องกังวลนะเสี่ยวหยวนพ่อมีความสามารถลูกแบกรับเรื่องนี้ไว้คนเดียวไม่ได้ ผมจะไปถอนเงินเดี๋ยวนี้ ฉันไม่คาดคิดเลยว่า เขาจะเต็มใจจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ฉันจริง ๆ ดูเหมือนว่าเขาจะมีความจริงใจต่อพวกเราอยู่บ้าง เช่นนั้น พวกเราก็น่าจะยอมรับเขาเป็นคนในครอบครัวได้แล้วใช่ไหม แม่เงินหลายหมื่นหยวนไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยรอจนกว่าจะถึงเวลาที่ต้องใช้เงินมากขึ้นตอนนั้นเขาจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ไหม นั่นสมเหตุสมผล เช่นนั้น การทดสอบจะต้องดำเนินต่อไป The film was translated and narrated by M Media. ด้วยเงินจำนวนนี้ เธอจะต้องหายดีอย่างแน่นอน ฮัลโหล เจ้าอะไรนะ ขาของพ่อหัก พ่อครับพ่อเป็นอย่างไรบ้าง ขาของพ่อหักได้อย่างไร หมอว่าอย่างไรบ้าง พอสิเล็กวันเช่นวางของแล้วเขาตกลงมาหมอบอกว่าเป็นกระดูกแตกละเอียดต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังการผ่าตัดเขาจะต้องนั่งรถเข็นอย่างน้อย3 เดือนเซียวหยวนพ่อแกคนนี้ช่างไร้ประโยชน์จริงๆไม่เพียงแต่พ่อไม่ได้ช่วยลูกพ่อยังสร้างปัญหาให้ลูกอีกด้วยเซียวหยวนพ่อแกคนนี้ช่างไร้ประโยชน์จริงๆพ่อแกคนนี้ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ พ่อครับอย่าพูดแบบนั้น พ่อยังมีผมอยู่ ผมสามารถทำงานหลายอย่างได้ ผมสามารถดูแลครอบครัวนี้ได้อย่างแน่นอน เจ้าเอาเงินนี้ไป ใช้มันเพื่อรักษาอาการปวดของพ่อ พ่อครับดูแลสุขภาพของพ่อด้วย ผมจะไปหาเงินเดี๋ยวนี้ เซียวหยวนลูกคงลำบากมากพวกเราอยู่ในสภาพนี้แล้ว แต่ลูกคนนี้ก็ยังไม่ยอมถอยเขาเป็นเด็กที่มีความกตัญญูและทิ้งทำเพราะจะเป็นอย่างไรถ้าเขาบอกว่าไปหาเงินแต่จริงๆแล้วหนี่ไปถ้าเป็นเช่นนั้นจริงประตูบ้านของฉันเขาอย่าได้คิดที่จะก้าวเข้ามาเลย The film was translated and narrated by M Media.ฉันไม่เห็นเซียวยุนเด็กคนนั้นมา2 วันแล้วที่เจ้าพูดจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าเขาถูกทำให้ตัวชนนี้ไปแล้ว เดิมทีฉันคิดว่าเขาเป็นเด็กดีที่เข้าใจความภักดีและความชอบธรรม ฉันไม่คาดคิดเลยว่า การทดสอบเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ เขายังจะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับเจ้านาย ผมไม่ได้ตั้งใจผม เซียวหยวน คนที่อยู่ข้างในนั้นทำไมเขาถึงดูเหมือนพ่อ ผมคงเข้าใจผิดไปเอง แกคิดว่าที่ในวายหนูกล้าดียังไงมาชนเศรษฐีที่รวยที่สุดในจิงเฉินแกกำลังหาที่ตายหรือไง เจียงมหาเศรษฐีแห่งเชียงเฉิน ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ผมเมื่อกี้ผมง่วงเกินไป นี่จะต้องชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่ เจ้านาย ผมยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล และน้องๆของผมก็ยังเรียนอยู่ เจ้านายครับเจ้านาย ผมสามารถจ่ายเงินนี้ เป็นงวดได้ไหมครับ ผมจะชดใช้ให้ท่านอย่างแน่นอน ผมจะไม่เบี้ยวหนี้ รีบไปบอกเขาว่าเราจะไม่เอาความรับผิดชอบของเขา และบอกให้เขารีบไปซะไอ้หนูวันนี้ถือว่าแกโชคดีไปท่านประธานของเราใจดีใส่หัวไปใส่ ผมไม่จำเป็นต้องชดใช้หรือครับ ขอบคุณครับเจ้านาย เจ้านายท่านใจดีจริงๆ ขอบคุณครับขอบคุณ 3 วันหาได้แค่นี้เองหรือ การผ่าตัดกำลังจะมาถึงแล้ว เราจะทำอย่างไรดีในเมื่อยังขาดอีกมากขนาดนี้ ผมนี่ไร้ประโยชน์จริงๆ ผมหาเงินมาไม่ได้ด้วยซ้ำสำหรับการผ่าตัดของแม่ ฮัลโหล เรามาจากกูกุ๊กแผนกการแพทย์ ขอสอบถามว่าคุณยินดีไหม The film was ที่จะช่วยเราทำการทดลอง translated วัคซีนในมนุษย์ and narrated by ค่าตอบแทนคือ Media 100,000 ตกลง ผมยินดี เยี่ยมเลย ค่าผ่าตัดของแม่ เรียบร้อยแล้ว คุณลินวัคซีนนี้การทดลองในมนุษย์เสนอค่าตอบแทน100,000แต่หลังจากเสร็จสิ้นมันอาจทำให้เกิดความเสียหายที่ไม่สามารถแก้ไขได้หรือแม้กระทั่งคุกคามชีวิตของคุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการดำเนินการต่อ คุกคามชีวิตหรือ ถูกต้องถ้าคุณยังยืนยันที่จะเข้าร่วมการทดลองนั่นก็กลับไปและแจ้งให้ครอบครัวของคุณทราบเซ็นหนังสือแสดงเจตจำนงนี้ ถ้าผมไม่รอดล่ะ แม่กับพ่อจะทำยังไง มันไม่มีทางอื่น จริง ๆ เลยหรือ เขามาที่นี่ทำไมไม่ผมปล่อยให้เขาเจอแม่กับพ่อไม่ได้พี่ชายพี่มาที่นี่ทำไมพี่ห้ามเด็ดขาดเข้าไปพบแม่กับพ่อ มีอะไรผิดปกติหรือ แม่กับพ่อคิดว่า300,000มันมากเกินไปและพวกท่านมั่นใจว่าพี่หามาไม่ได้พวกท่านบอกว่าจะรอให้ที่กลับมาแล้วค่อยบอกมาว่าพวกท่านต้องการอยู่ที่การรักษา อะไรนะ ลิ้นหยวน เพื่อเห็นแก่เธอกำลังเสี่ยงชีวิตตัวเองอยู่ และในที่สุดแกก็มีโอกาสที่จะหาค่าผ่าตัดให้แม่ได้แล้ว แต่แกยังลังเลอยู่อีกหรือ แกนี่มันไร้ค่าจริง ๆ เราจะยอมให้แม่เลิกการรักษาไม่ได้เด็ดขาด พี่ชายแม่กับพ่อไม่อยากเป็นภาระให้พี่แต่หนูก็ไม่อยากยืนอยู่เฉยๆและมองดูแม่ตายเพราะความเจ็บป่วย เจ้าไม่ต้องกังวล ฉันหาค่าผ่าตัดได้แล้ว รับผลไม้ไปก่อน ฉันจะไม่เข้าไปข้างใน ฉันจะไปหาค่าผ่าตัดเดี๋ยวนี้ คุณลินมาเริ่มกันเลย อะไรนะ มีคนทำการทดลองในมนุษย์แล้ว ยอดเยี่ยมมาก นี่เป็นเรื่องสำคัญเกินไปสำหรับกลุ่มของเราจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดแทนฉันรายงานความคืบหน้าให้ฉันทราบได้ตลอดเวลา มีคนทำการทดลองในมนุษย์แล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีใครอยากทำเพราะอันตรายไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครเต็มใจที่จะทำ ผู้ถูกทดลองคนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่ เพื่อเงิน100,000เขายอมสละชีวิตของเขา แม้ก็มีคนกำลังทำการทดลองในมนุษย์แล้ว นี่เป็นข่าวดีแต่ก็ทานมา1 สัปดาห์แล้ว และพี่ชายเขายังไม่มาเยี่ยมแม่เลยบอกหนูหน่อยสิเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นได้
ฉันคิดว่าเขากำลังซ่อนตัวเพราะไม่อยากจ่ายเงินท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาโดยพวกเราตั้งแต่เด็กๆรอบตัวเราเมื่อพวกเขาเจอปัญหาเล็กน้อยพวกเขาก็แค่อยากจะทอดทิ้งพวกเราไม่เหมือนเจ้าที่สนิทสนมกับพวกเรามาและมีความกตัญญูมาช่างเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ พี่ชายที่สวยโอกาสคนนี้ไม่กล้าที่จะล่าช้าเป็นเพราะว่าเขาเคยใช้ชีวิตอยู่เบื้องล่างเขาจึงกลายเป็นเหมือนคนเหล่านั้นที่ทั้งเสแสร้งและเห็นแก่ตัว คุณลิน The film was translated and narrated by M Media. คุณลิน คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ ผมไม่เป็นไร แค่100,000นี้ มันยังไม่พอสำหรับค่าผ่าตัดของเธอ คุณหมอเฉิน การทดสอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่ ผมเข้าร่วมได้ไหมครับ ค่าตอบแทน ก็100,000เหมือนกันใช่ไหมครับ เด็กคุณทำได้ แต่ฉันเกรงว่าร่างกายของคุณจะรับไม่ไหว ผมรับมือไหว คุณหมอเฉิน แม่ของผมยังอยู่ที่โรงพยาบาล รอให้ผมหาค่าผ่าตัดให้เธอ ถ้าผมไม่รอด ได้โปรดผมรบกวนคุณ มอบเงินนี้ให้กับครอบครัวของผมด้วย เอาล่ะเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองในมนุษย์เชียนโทรหาเขาเดี๋ยวนี้เลยถ้าเขาทำตัวและทอดทิ้งเราไปจริงๆนั้นเราก็จะตัดขาดจากเขาทุกอย่างในอนาคตเราจะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆทันที พ่อของลูกพูดถูกในช่วงวิกฤตความเป็นความตายของแม่เช่นนี้เขาควรจะพยายามอย่างสิ้นหวังเพื่อหาเงินมาให้แม่ถ้าแม้แต่เรื่องนี้เขายังผ่านการทดสอบนี้ไม่ได้เขาก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับเงินแม่แต่แดงเดียวจากครอบครัวของเราเฉียนโทรหาเขาอีกครั้งเฉียน ทำไมเฉียนถึงโทรหาฉัน หรือว่าแม่เป็นอะไร หลินหยวนนี่มันนานมากแล้วนะทำไมนายยังไม่กลับมาที่โรงพยาบาลอีกนายคิดว่าพวกเรากำลังถ่วงนายอยู่เหรอนายไม่ต้องการมาที่โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอนายต้องการให้แม่ต้องตายอย่างเจ็บป่วยในโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอเฉียน ตอนนี้ฉันกำลังพาแม่ เสี่ยวหยวนถึงแม้ว่าเราจะแยกจากกันมา15 ปีแล้วแม่ก็ยังเป็นแม่แท้ของลูกนะแม่ป่วยนักลูกไม่ต้องการดูแลแม่แล้วเหรอลูกทำแบบนี้ได้อย่างไรโอกาสสุดท้ายที่ลูกจะได้เจอแม่ลูกไม่ต้องการมาดูเลยเหรอนี่หมายความว่ายังไง ทำไมถึงคิดว่าฉันจะไม่ดูแลเธอ คุณลินการทดลองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้ ฉันจะรอดไปได้ไหม เฉียน ถ้าครั้งนี้ฉันไม่ได้กลับมา ได้โปรดไปหาเจ้าและช่วยดูแลแม่กับพ่อแทนฉันด้วย ฮัลโหลหลินหยวนเขาตัดสายโทรศัพท์ไปจริงๆฉันคิดว่าเขาหนีไปแล้วอย่างง่ายดายแม่ ต่อให้ผมต้องตาย ผมก็ต้องหาเงินค่ารักษาพยาบาลให้แม่ให้ได้ รอผมนะ หลินหยวนคนนี้มันเกินไปจริงๆเขายังบอกอีกว่าถ้าเขาไม่กลับมาเขาต้องการให้ฉันกับพี่ชายดูแลพวกคุณทั้ง2 คนนี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการรับผิดชอบแม่ให้กำเนิดลูกชายที่ไร้หัวใจและอกตัญญูเช่นนี้ได้อย่างไรเวลานั้นเผยให้เห็นจิตใจของผู้คนอย่างแท้จริงดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นพูดได้ดีมากถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกแท้ๆของเราครอบครัวของเราไม่ต้องการคนอกตัญญูคนเลวแบบนี้ลินหยวนผมอยู่ในตระกูลกูมา15 ปีแล้วทุกอย่างของตระกูลกูควรเป็นของผมแล้วไม่ถ้าแกเป็นลูกชายแท้ๆแกก็ยังสู้ผมไม่ได้อยู่ดีคุณลินฉันยังไม่ตาย นี่คือค่าตอบแทนของคุณ200,000 200,000ไหม มี200,000นี้
ฉันสามารถ ทันที รวบรวมเงินค่าผ่าตัดให้แม่ได้ทันที ผู้ครบได้บรรลุจุดสูงสุดใหม่แล้วประธานกล่าวว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ คนนี้ทำไมเขาถึงดู คุ้นเคยจัง เป็นเรื่องปกติที่เขาจะดูคุ้นหน้าคุ้นตาเขาคือเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในชิงเฉินเขายังเป็นประธานของเราด้วย พ่อ คุณว่าอะไรนะ ฉันคงจะอ่อนแอ และตาฝาดไป พ่อจะเป็นมหาเศรษฐีที่เจียงเฉิงได้ยังไง ไม่ใช่แพทย์ประจำทีมสาธารณะ ขอบคุณครับ และขอบคุณท่านประธานของพวกคุณด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะพวกคุณ ผมคงไม่มีเงินพอสำหรับค่าผ่าตัดของแม่ ขอบคุณครับ พ่อแม่ของเขามีลูกชายแบบนี้พวกเขาโชคดีจริง ลูกชายที่เพิ่งพบกันกลางคัน ช่างไม่น่าเชื่อถือจริง ๆ คนที่มีนิสัยเช่นเขา โดยพื้นฐานแล้วไม่คู่ควรที่จะกลับบ้าน และไม่คู่ควรที่จะรับช่วงต่อธุรกิจของตระกูลกู ๆ สรุปแล้วนับจากนี้ไปกลุ่มบริษัทคู่ของเราก็ควรจะมอบให้เจ้าดูแลต่อไป พวกเราสบายใจที่สุด เราจะรอเขาอีก3 วัน ถ้าเขายังไม่กลับมา เราจะตัดขาดจากลูกชายคนนี้โดยสิ้นเชิง เจ้าขอบคุณลูกที่หยุดพวกเราไว้ได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นด้วยอารมณ์ชั่ววูบแม่คงจะยอมรับคนหน้าซื่อใจคดคนนี้ เข้ามาในตระกูลกูแล้ว ดูเหมือนว่านับจากนี้ไปครอบครัวของเราทั้งหมด ยังคงต้องพึ่งพาลูก เพราะแม่ผมคิดว่าหลังจากที่พ่อกับแม่เจะพี่ชายแล้วพ่อกับแม่จะไม่สนใจผมอีกต่อไป จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร เขาเป็นเพียง คนนอกที่เพิ่งได้รับการยอมรับกลางคัน เขาจะมาเทียบกับลูกได้อย่างไร แม่ยังจำได้ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของลูก แม่เตรียมการทุกอย่างไว้ให้ลูกแล้ว พวกเราจะกลับไปกับลูกตอนนี้เพื่อฉลองวันเกิด ขาดอีกแค่ 20,000 ค่าผ่าตัดของเธอก็จะครบแล้ว บัตรของฉัน ทำไมคนนี้ไม่ดูทางเลยนะ ไม่เป็นไรครับแม่ไปกันเถอะ เอาล่ะ เสียงนี้ทำไมถึงเหมือนเสียงเจ้ากับแม่มากขนาดนี้ แล้วด้านหลังของผู้ชายคนนั้นล่ะ เหมือนพ่อมาก ดูเหมือนว่าการทดลองมนุษย์นี้ สร้างความเสียหายให้กับฉันอย่างมากจริงๆ ขาของพ่อหัก ท่านยังลุกจากเตียงไม่ได้แน่นอน ฉันคงจะเข้าใจผิดไปเอง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า คนเมื่อครู่นี้ ช่างเหมือนเสี่ยวหยวนเหลือเกิน เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะกลับมาแล้ว พวกเราเข้าใจเขาผิดไป แม่ในใจของเขารู้สึกแบบนั้นอยู่แล้ว เขาอาจจะกลับมา3 วันนี้ เป็นแค่การที่เราให้ เวลาเขาเพื่อตัดใจ อย่างไรก็ตาม เขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันเอง และเลือด จริงๆแล้วเมื่อกี้หนูกลัวว่าแม่จะเศร้าหนูเลยแอบโทรหาพี่ชาย เขาพูดว่าอะไรนะ พี่ชายไม่รับสาย ดูเหมือนว่าตอนที่เขาจากไปเมื่อ15 ปีก่อน มันเป็นสวรรค์ บอกไม่ว่าเราไม่มีสายใยความเป็นแม่ลูกกัน ช่างเถอะ อย่าให้คนคนเดียว มาทำให้งานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าต้องล่าช้า ไปกันเถอะ ไปขึ้นลิฟต์ไปเจ้าเปิดกลับบ้านไปฉลองวันเกิดของลูก ดูสภาพแบบนี้ ถ้าแม่กับพ่อเห็นเข้า พวกท่านต้องกังวลแน่ๆเลยใช่ไหม เธออยู่ไหน แม่ หรือว่าอาการของแม่ทรุดลง ฉันมาสายเกินไป คุณไม่ได้บอกว่า ยังเหลือเวลาอีก3 วันหรือ คุณหมอ คนไข้ในวอร์ดนี้ไปไหน แม่ของผมไปไหน คุณคือญาติของผู้ป่วยเทียงที่5ผู้ลิวหลาน ครับผมเป็นลูกชายของเธอ แม่ของผมเป็นยังไงบ้างครับ
หนุ่มน้อยคุณทำอะไรลงไปทำไมร่างกายของคุณถึงอ่อนแอขนาดนี้ผมแนะนำให้คุณรีบไปตรวจร่างกายตอนนี้คุณกำลังตกอยู่ในอันตรายอะไร คุณหมอครับผมไม่เป็นไร ผมรู้ร่างกายของตัวเองดี ผมบอกคุณแล้วทำไมคุณไม่ยอมฟังคำแนะนำเลยอาการป่วยของแม่คุณเป็นเรื่องเล็กน้อยร่างกายของคุณเองต่างหากที่เป็นปัญหาใหญ่ถ้าคุณไม่ได้รับการรักษาทันทีชีวิตของคุณจะตกอยู่ในอันตราย คุณหมอ ผมรู้ว่าร่างกายของผมเป็นยังไง เป็นเพราะว่า อาการของแม่ผมทรุดลง และเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดใช่ไหมครับ คุณหมอครับคุณต้องช่วยแม่ของผมให้ได้ ผมจะหาค่าผ่าตัดมาให้ได้แน่นอน ขอเวลาให้ผมอีกหน่อย ผมจะหาค่าผ่าตัดมาให้ได้แน่นอน การผ่าตัดหรือการผ่าตัดอะไร ขอเวลาให้ผมอีกวันเดียว ผมจะไปหาเงินมาเดี๋ยวนี้ ผมจะไปหาเงินมาเดี๋ยวนี้ รับมาจำเป็นลูกที่กตัญญูเสียจริงผู้ป่วยติ่งที่ห้าไม่ได้แค่เป็นโรคอาหารไม่ย่อยหรอกหรือตัวเขาเองก็เกือบจะตายอยู่แล้วแต่เขากลับไม่สนใจดี พี่ชาย สุขสันต์วันเกิด ขอบใจนะน้องสาว เจ้า2-3 วันที่ผ่านมานี้พ่อกับแม่และเลยลูกไปบ้านโปรดอย่าโทษแม่เลยนะ แม่เพิ่งสั่งเค้กให้ลูก และนี่คือของขวัญวันเกิด ที่พ่อกับแม่เตรียมไว้ให้ลูก รุ่นที่ผมชอบที่สุดรถสปอร์ตลิมิเต็ดอีดิชั่น ขอบคุณครับแม่ผมคิดว่าพ่อกับแม่ลืมวันเกิดกันไปแล้วพวกเราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเจ้าถึงแม้ว่าลูกจะเป็นลูกที่แม่กับพ่อรับมาเลี้ยงแต่การที่พวกเราเล่นดูมาเป็นเวลา15 ปีแล้วการอยู่เคียงข้างกันตลอด15 ปีนี้มีความหมายมากกว่าความรักที่มีต่อลูกแท้ๆสิ พ่อของลูกพูดถูก เดิมทีแม่ต้องการให้เสี่ยวหยวนในเมื่อเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของครอบครัวเราได้รับการยอมรับให้เร็วขึ้น แต่แม่ไม่เคยคาดคิดเลยว่า เขาจะใจร้ายกับแม่ถึงเพียงนี้ The film was ถ้าเกิดมาแล้ว translated and สู้ไม่เกิดมาเสียดีกว่า narrated by media. เจ้าในอนาคตครอบครัวของเรายังคงต้องพึ่งพาลูก สุขภาพของฉันทรุดโทรมถึงขนาดนี้ ฉันอาจจะล้มลงได้ทุกเมื่อ ฉันควรจะรีบโอนตำแหน่งให้เจ้าเราไม่สามารถเลื่อนการรักษาของเธอได้จิงถวนเดลิเวอรี่ขออวยพรให้คุณมีความสุขในวันเกิด วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ลิ้นหยวน สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันหวังว่าการผ่าตัดของแม่จะราบรื่น พ่อมีสุขภาพแข็งแรง และน้องๆของฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง คำสั่งซื้อที่ใหญ่ขนาดนี้ เยี่ยมเลย ถ้าฉันรับคำสั่งซื้อนี้ ค่าผ่าตัดของเธอจะได้รับการคุ้มครอง 1688 โปรดระวังในการจัดส่งด้วย เค้กนี้ราคาชิ้นละ300,000ถ้าทำเสียหายคุณจะชดใช้ไม่ไหว ไม่ต้องกังวล ฉันจะระมัดระวังให้มาก ฉันสงสัยว่าฉันหรือคนนี้จะมีโอกาสหาเงินเพิ่มอีกหรือไม่ เพื่อที่แม่และพ่อก็จะได้ อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่ใหญ่ขนาดนี้ และน้องๆของฉัน ก็จะได้กินเค้กราคาแพงขนาดนี้ด้วย แต่โชคดีที่ เมื่อการจัดส่งนี้เสร็จสมบูรณ์ เธอก็สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ นั้นแม่ก็คิดว่าลูกชายแท้ๆของแม่ไม่น่าเชื่อถือและตอนนี้แม่ก็พยายามจะฆ่าแม่ผู้รักลูกและลูกผู้กตัญญูร่วมกับผมเลยแม่เราจะให้ความโกรธทำลายสุขภาพของแม่เลยบางทีเราอาจจะเข้าใจเขาผิดไปจริงๆหลังวันเกิดผมแล้วผมจะไปตามหาเขาเองดีไหม ไม่จำเป็น
ลูกชายที่เลือดเย็นและไร้หัวใจเช่นนี้ ฉันจะไม่มีวันยอมรับเขา ขอโทษนะครับ ท่านใดคือคุณนายกูครับ บางทีเค้กที่แม่สั่งให้ลูกคงมาถึงแล้ว แม่จะไปเอามาให้ แม่ไม่จำเป็นต้องทำด้วยตัวเองหรอกพนักงานส่งของวางเค้กไว้ตรงนี้เลย ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า ฉันได้ยินเสียงของเจ้าอีกครั้ง วางไว้บนโต๊ะ เจ้าพ่อ แม่ ไอ้พนักงานส่งของคนนี้เขากำลังเรียกคุณชายคุยเหรอเป็นไปได้ไหมว่าคุณชายมีเพื่อนเป็นพนักงานส่งของ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ คุณชายจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะรู้จักพนักงานส่งของคนนี้ ต้องเป็นพนักงานส่งของคนนั้นแน่ๆที่รู้ชื่อตำแหน่งของคุณชาย และพยายามเข้ามาตีสนิทที่นี่ คุณชายกูทำไมพวกเขาถึงเรียกเจ้าว่าคุณชายกูแม่ไม่ควรจะอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อรอการผ่าตัดหรือครับ แล้วพ่อด้วยขาของพ่อไม่ได้หักหรือครับทำไมตอนนี้พวกเขาถึงดู เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทำไมยังยืนตะลึงอยู่ตรงนั้นอีกรีบโอเควางบนโต๊ะซะทุกวันนี้ใครๆก็ตามอยากไต่เต้าทันสังคมแม้แต่พนักงานส่งของธรรมดาก็ยังกล้าที่จะพยายามติดต่อกับลูกชายของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในจิงเฉิน ลูกชายของมหาเศรษฐีแห่งเจียงเฉิง พวกเขากำลังพูดว่า เจ้าคือลูกชายของมหาเศรษฐีแห่งเจียงเฉิงหรือ ถ้าอย่างนั้นแม่กับพ่อ อย่าพูดจาไร้สาระ ฉันได้ยินมาว่า ท่านประธานเพิ่งพบลูกชายของเขาที่หายไปเมื่อ15 ปีก่อน เขาเคยเป็นพนักงานส่งของด้วย เพียงแต่ว่าทำไมวันนี้เราถึงไม่เห็นเขาเลย เขาหายตัวไปถึง15 ปี เขาถูกแปดเปื้อนด้วยกลิ่นอายของชนชั้นล่าง ถ้าคนจนคนนี้ร่ำรวยขึ้นมาอย่างกระทันหัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเขาต้องการกลับบ้าน แน่นอนว่าเราต้องทดสอบเขาก่อน การทดสอบหรือเราจะทดสอบเขาได้อย่างไร ด้วยการแซงทำเป็นยากจน เราบอกเขาว่าฉันกับพี่ชายไม่มีเงินไปโรงเรียน แม่ของฉันป่วยหนักและต้องการเงินรักษา และเรายังให้พ่อแกล้งทำเป็นกระดูกหักด้วย เพื่อดูว่าเขายินดีที่จะให้เงินพวกเราหรือไม่ แกล้งทำเป็นจน แกล้งทำเป็นป่วย ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้ถูกวางแผนโดยพวกเขา แล้วเขาผ่านการทดสอบแล้วหรือ ตอนแรกก็เป็นไปด้วยดีทีเดียว เขาเอาเงินเก็บทั้งหมดออกมา แล้วมอบให้พวกเรา แต่ต่อมาเราบอกเขาว่า แม่ของฉันต้องการค่ารักษาพยาบาล300,000 และนั่นก็ทำให้เขาตกใจจนหนีไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว ครอบครัวของเราพวกเราจะขาดแคลนเงินจำนวนเล็กน้อยนั้นได้อย่างไรกัน เขาขาดวิสัยทัศน์จริง ที่จริงแล้วมันก็เข้าใจได้อย่างไรก็ตามพี่ชายของผมไม่ได้มีความสามารถในการหาเงินมากนักการเขาให้เขาหาเงินจำนวนมากขนาดนั้นอย่างกระทันหันต้องทำให้เขาตกใจอย่างแน่นอน ฉันมอบเงินที่ฉันหามาได้อย่างชัดเจน ให้กับเจ้าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ๆ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูโดยพวกเรา ขาดการอบรมที่เหมาะสม การทดสอบเล็กน้อยเช่นนี้ เขายังทนไม่ได้เลย เดิมทีฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็ได้สิ่งที่สูญเสียไปกลับคืนมา การได้พบกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของฉัน แต่ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าสิ่งที่ฉันได้รับไม่ใช่ความรักที่ขาดหายไปนาน แต่เป็นการหลอกลวง ฉันหาเงินให้พวกเขาอย่างสิ้นหวัง เกือบจะเสียชีวิต ในที่สุด มันกลับกลายเป็นการทดสอบที่น่าขันของพวกเขา ถ้าอย่างนั้นทุกสิ่งที่ฉันทำไป ก็ไม่มีความหมายเลยหรือ ถูกต้องแล้วพวกเราทั้งครอบครัวไม่มีทางต้องการปลุกอบตันอยู่แบบนี้ น่าขันสิ้นดี พวกคุณช่างน่าขันอย่างแท้จริง ไอ้หนุ่มส่งของทำไมจู่ๆแกถึงคุ้มข้างขึ้นมา แกโยนเค้กที่หายไปทิ้ง แกทำอะไรนะแค่เค้กชิ้นเดียวแกยังจัดการไม่ได้เลยเค้กนี้แม่ของผมซื้อให้ด้วยตัวเองครับผมแกรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ ฉันรู้300,000 พวกคุณรู้ไหมว่าฉันต้องทำงานเป็นคนส่งของนานแค่ไหน ต้องส่งของเป็นเวลากี่ปี เพียงเพื่อจะหาเงิน300,000นี้ พวกคุณต้องการให้ฉัน หาเงิน300,000นี้ให้ได้ภายใน1 สัปดาห์ เว้นแต่ฉันจะเสี่ยงชีวิต ในเมื่อพี่รู้แบบนั้นทำไมพี่ไม่รีบไปขอโทษพ่อกับแม่ของลูซาละพี่มาบ้าอะไรอยู่ตรงนี้ ฉันแค่รู้สึกว่ามันน่าขัน ในฐานะลูกชายผู้ให้กำเนิดของพวกคุณ ที่ต้องการกลับบ้าน ยังคงต้องยอมรับการทดสอบที่น่าขันและไร้สาระของพวกคุณนี้ พวกคุณไม่ยอมรับเขาเลยจะดีกว่า แกไร้สาระนายเป็นแค่พนักงานส่งของมาพูดจาเหลวไหลอะไรที่นี่เป็นไปได้ไหมว่าการที่ฉันปฏิบัติต่อลูกชายของฉันต้องให้นายมาสอนหรือ ลูกชายหรือ พวกคุณยังรู้ตัวอีกหรือว่า เขาคือลูกชายของพวกคุณ คุณอย่างพวกคุณ โดยพื้นฐานแล้วไม่สมควรเป็นพ่อแม่ ลูก ในฐานะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ที่บังคับลูกชายของตัวเอง
ให้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ พวกคุณคิดจริง ๆ หรือว่า เขาจะไม่เจ็บปวดเล The ย film was ไอ้หนุ่มส่งของคนนี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เขาถึงกับกล้าพูดกับ บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเจียงเสิงแบบนั้น ลูกจะไปรู้อะไร ผู้ที่ปรารถนาจะสวมมงกุฎย่อมต้องแบกรับน้ำหนักของมัน พวกเราทำเช่นนี้ ก็เพื่อประโยชน์ของเขาเองทั้งสิ้นตราบใดที่เขาผ่านการทดสอบ เขาก็สามารถได้รับการยอมรับและกลับบ้านได้ เมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของครอบครัวเราก็จะเป็นของเขา เพื่อประโยชน์ของเขาเองหรือที่พวกคุณเรียกว่าเพื่อประโยชน์ของเขาเองนั้น คือการบังคับให้เขาหาเงินอย่างสิ้นหวัง เพื่อทดสอบความจริงใจของเขาหรือ ใช่ไหมล่ะ พวกคุณรู้ไหมว่า เขาจะเกลียดพวกคุณมากแค่ไหน ถ้าเขารู้ความจริง เกลียดพวกเราเลยเขาได้กลับมาสู่ครอบครัวของเรา บอกและความยากจน เขาสามารถมีทุกสิ่งที่เขาต้องการ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าอุปนิสัยของเขาไม่คู่ควร ความพยายามของครอบครัวเรา จะต้องพังทลายลงเปล่าๆด้วยน้ำมือของเขาหรือ พวกคุณเชื่อหรือว่า เงินสามารถซื้อได้ทุกสิ่ง รวมถึงความรักด้วย เขาได้มอบเงินทั้งหมดแล้ว ให้กับพวกคุณ พวกคุณยังไม่พอใจอีกหรือ พวกคุณรู้ไหมว่า มันยากแค่ไหนสำหรับคนธรรมดา ที่จะหาเงินจำนวนมากขนาดนี้ ภายในเวลาอันสั้น นอกเหนือจากชีวิตของเขา มันไม่มีทางเลือกอื่นเลย สิ่งที่พวกคุณทำไม่ต่างอะไร จากการฆ่าเขา ยุก เป็นไปได้ไหมว่า ฉันผิดไปแล้ว ทุกปากภาษาแกเป็นแค่คนสองของเท่านั้น ตอนนี้แกไม่เพียงแต่ทำเค้กของฉันพังแต่ยังกล้าดูหมิ่นพ่อแม่ของฉันอีกด้วย ถ้าแกยังอยากจะเดินออกจากห้องนี้ไปในวันนี้ก็รีบคุกเข่าลงและขอโทษพ่อแม่ของฉันเดี๋ยวนี้ ขอโทษพวกเขาซะ พวกเขาไม่สมควรได้รับมัน แม่กับพ่อ ไอ้คนส่งอาหารคนนี้ มันอกตัญญูจริง ๆ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนทำผิด แต่กลับทำให้พวกเราดูเหมือนว่า พวกเราเป็นหนี้บุญคุณเขา เป็นไปได้ไหมว่า ฉันผิดไปแล้ว แม่ครับอย่าไปฟังให้คนสองของนี้พูดจาไร้สาระที่นี่เลยคนจะมันทอนเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้หรอมันก็แค่จากคนด้วยทำไมแกไม่รีบไปขอโทษพ่อแม่ของฉันซะล่ะ ทำไมฉันต้องขอโทษพวกเขาด้วย ฉันแค่พูดความจริง การที่พวกเขาเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น พวกเขาไม่กลัวการตอบสนองกลับบ้างหรือไง ไอ้สารเลวทำไมไม่หุบปากของแกซะ อะไรนะ พวกคุณกล้าทำ แต่กลับกลัวคนอื่นพูดถึงมันหรือ ไอ้คนบ้าเอ้ย งานเลี้ยงวันเกิดที่สมบูรณ์แบบของพี่ชายฉัน ถูกทำลายโดยเขา ลิ้นหยวน เพื่อหา ค่ารักษาพยาบาล300,000 นายเกือบจะเสียชีวิต แต่พวกเขากลับ มานั่งดื่มและฉลองกันอยู่ที่นี่ แถมยังบอกว่านายไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกชายของพวกเขา ไม่มีใครจำได้เลยแม้แต่น้อย ว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของนายด้วย และไม่มีใครสนใจเลย ว่านายต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง นายถึงกับ เพื่อคำโกหกคำเดียวของพวกเขา เกือบจะเสียชีวิต หน้าขันสิ้นดี ฉันจะทำแกเป็นครั้งสุดท้าย แกจะขอโทษหรือไม่ขอโทษ ผม อยาก แกนี้มาดูรันจริงๆ แกกำลังหาเรื่องตาย เสี่ยวหยวน ทำไมถึงเป็นลูก ให้แม่ช่วยลูกลุกขึ้นก่อน ไม่จำเป็น ภรรยา อยู่ให้ห่างจากคนชั้นต่ำอย่างฉันจะดีกว่า น้อยลงหน่อยจะดีกว่า ฉันไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกชายของพวกคุณเลยแม้แต่น้อย ที่แท้ก็เป็นเขา ลิ้นหยวน ทำไมแกยังไม่ตายอีกพี่ชายผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ เซี่ยวหยวนเพราะรู้ว่าลูกยังคงโทษพวกเราอยู่ แต่ลูกต้องเข้าใจ การที่เราทำแบบนี้กับลูก ก็เพื่อผลประโยชน์ของลูกเอง ลูกเคยชินกับการใช้ชีวิตที่ยากจน แต่ครอบครัวของเราร่ำรวยที่สุดในชิงเฉิน พวกเรากังวลว่าถ้าลูกร่ำรวยขึ้นมาอย่างกระทันหัน ลูกจะกลายเป็นคนที่จิตใจสับสนเพราะความมั่งคั่งในทันที นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม พวกคุณถึงแกล้งทำเป็นป่วย แกล้งทำเป็นยากจน เพื่อทดสอบความจริงใจของฉัน พวกคุณรู้ไหม ว่าฉันใช้ชีวิตอย่างไรในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ ฉันทำงานแทบตายเพื่อหาเงินให้พวกคุณ และผลที่ได้คือพวกคุณมาบอกฉันว่า ทั้งหมดนี้เป็นการหลอกลวงฉัน อะไรนะ
ลูกช่วยแม่หาเงินสำหรับการผ่าตัดมาตลอด แม่คิดว่า เสี่ยวหยวน แม่โกหกลูกแม่ผิดไปแล้ว แต่แม่รู้แล้วตอนนี้ ความรู้สึกที่แท้จริงของลูก พวกเราสามารถชดเชยให้ลูกได้ เอาอย่างนี้ไหม ต่อไปกลุ่มบริษัทกูจะถูกมอบให้ลูกดูแล เป็นอย่างไรบ้าง ใช่เสี่ยวหยวนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปต้นไปลูกย้ายมาที่นี่และอยู่กับพวกเราอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้นับจากนี้ไปลูกจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ต่อไปก่อนหน้านี้พ่อยังบอกว่าพ่อปฏิบัติต่อผมเหมือนลูกชายแต่พ่อเล่นยนต์กลับมาพ่อก็ทิ้งผมไปทันทีอีกครั้งพ่ออยากจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหรือฟันไปเถอะ ฉันเป็นแค่คนที่คุ้นเคยกับการ ใช้ชีวิตที่ยากจน เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้กับพวกคุณเองเถอะ ฉันไม่ต้องการมัน เสี่ยวหยวนแม่รู้ว่าลูกยังโกรธอยู่ ลูกต้องการอะไรถึงจะยกโทษให้พวกเรา บอกแม่มาแม่จะยอมทำทุกอย่าง ใช่เสี่ยวหยวนโปรดยกโทษให้พ่อกับแม่ด้วยพอได้แล้วพ่อครับแม่ครับคนที่ควรขอโทษไม่ใช่พวกท่านแต่เป็นเล่นยนต์ต่างหาก เจ้าเดิมที่พี่ชายของลูกเป็นภาระของเรา อีกอย่างเขาทำงานหนักมาก ช่วยแม่หาเงินสำหรับการผ่าตัด ลูกพูดถึงเขาแบบนั้นได้อย่างไร แม่ครับเขาไม่ได้ช่วยแม่เลยแม้แต่น้อยในการหาเงินค่าผ่าตัดวันนี้เขาแค่บังเอิญรู้เรื่องฐานะของเราเขาจึงจงใจแสดงละครจากนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้แม่กับพ่อรู้สึกผิดเพื่อที่เขาจะได้รีครองอะไรจากพวกท่าน อะไรนะ ไม่อย่างนั้นแม่ครับทำไมตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลมานานขนาดนี้เขาที่ไม่ส่งข้อความมาแม้แต่ข้อความเดียวแม่ครับแม่ลืมไปแล้วหรือว่าเขาพูดอะไรไว้ทางโทรศัพท์ แม่กับพ่อคะ สิ่งที่พี่ชายพูด อย่าให้เขาหลอกพวกคุณได้ ตอนนั้นเขาชัดเจนว่า บอกฉันด้วยตัวเองว่าเขาจะไม่กลับมา เซียวหยวนเรื่องทั้งหมดที่จ่าเปิดพูดลูกจะอธิบายเรื่องพวกนี้ว่าอย่างไรแม่ของลูกเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมานานขนาดนี้ลูกไม่เพียงแต่ไม่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแกไม่โทรมาแม้แต่สายตาด้วยซ้ำแกดูถูกพวกเราหรือว่าพวกเราชุดแกให้ตกต่ำลงแกอยากจะกำจัดพวกเราทิ้งใช่ไหม แกกำลังแสดงละครให้ฉันดูอยู่เหรอ ฉันเป็นพ่อแม่แท้ๆของแกนะ ทำไมถึงใจร้ายกับฉันได้ขนาดนี้ กูเจ้า นายรู้ตัวไหม ว่านายกำลังพูดอะไรอยู่ พี่ชายพี่มาที่นี่ทำไมพี่ห้ามเข้าไปพบแม่กับพ่อเด็ดขาด ไม่แปลกใจเลยที่ตอนฉันไปโรงพยาบาล นายคอยห้ามไม่ให้ฉันไปพบแม่กับพ่อ ดังนั้นทั้งหมดนี้ อยู่ในแผนการของนาย นายต้องการทำอะไรกันแน่ แกไปโรงพยาบาลเหรอ พี่ชายผมรู้ว่าผมพัดปมพี่โกรธผมแต่ผมไม่สามารถทนได้จริงๆที่จะเห็นแม้กับพ่อถูกพี่รังแกถ้าพี่ไม่พอใจที่ตีผมได้เลยแต่พี่จะใส่ร้ายผมไม่ได้ The film was translated ทั้งหมดนี้ถูกคำนวณไว้โดยฉัน and narrated by M Media. แม้ว่าแกจะผ่านการทดลองในมนุษย์มาทั้งหมดก็เป็นแทนของฉันรู้สึกกันในบ้างลินยวนทุกสิ่งที่แกทำไปสุดท้ายก็พบว่ามันไร้ความหมายรสชาติเป็นยังไงล่ะ พวกคุณต้องการให้ฉันตายใช่ไหม เพราะครอบครัวนี้สามารถมีทายาทได้เพียงคนเดียวและคนนั้นก็ต้องเป็นฉันเท่านั้นส่วนแกน่าควรจะตายไปตั้งนานแล้วแกคิดว่าแม่กับพ่อถ้าพวกท่านห่วงใยแกจริงๆลูกชายแท้ๆของพวกท่านจะท้าทายแกยังเปิดเผยหรือถ้าฉันจำไม่ผิดนะวันนี้เป็นวันเกิดของพวกเรา2 คนพร้อมกันใช่ไหมแต่ดูเหมือนพวกท่านจะลืมไปแล้วลินหยวนแกเป็นแค่ตัวตลกเท่านั้น ไอ้สารเลว เจ้าเจ้าลูกไม่เป็นไรนะ ผมไม่เป็นไรครับพี่ชายที่ผมตราบใดที่พี่สงบลงได้ก็ไม่เป็นไรผมทนดูพวกท่านถูกเขาหลอกไม่ได้จริงๆแกกูย้อนแกบ้าไปแล้วเขาเป็นน้องชายของแกนะแกกล้าทำร้ายเขาได้ยังไงยิ่งไปกว่านั้นแกยังเป็นฝ่ายผิดก่อนด้วยซ้ำกล้าที่ยังไงถึงตีเขา ฉันชื่อหลินหยวน ไม่ใช่กูหยวน แก ฉันให้กำเนิด ไอ้สารเลวที่ใจดำอำมหิตแบบนี้ออกมาได้ยังไง ความเศร้าโศกตลอดชีวิตของคนทั่วไป ตอนนั้นแกไม่สนใจความเป็นความตายของฉันเลย แล้วตอนนี้พอรู้ว่าพวกเราเป็นใคร แกก็รีบวิ่งมาแสดงละครให้พวกเราดูงั้นเหรอ คนที่มีนิสัยแบบแก โดยพื้นฐานแล้วไม่มีค่าพอที่จะกลับมาบ้าน ไม่คู่ควร ไม่คู่ควรช่างเป็นคำพูดที่น่าฟัง ในเมื่อพวกคุณไม่สนใจฉันเลย แล้วทำไมถึงยอมรับฉัน
แกเป็นอะไรไป พ่อแม่เขาต้องกำลังแสดงละครนี้เพราะความโกหกของเขาถูกเปิดเผยจัดฉากการทำร้ายตัวเองที่นี่เพื่อให้พวกคุณใจอ่อน ลูกอากตันอยู่ทำไมฉันถึงไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าแกเก่งในการเสแสร้งขนาดนี้ เสแสร้งฉันหาเงินให้พวกคุณด้วยการเข้ารับการทดลองในมนุษย์ ฉันเกือบจะเสียชีวิตในห้องทดลอง ตอนนี้ฉันเหลือเวลาชีวิตไม่มากแล้ว พวกคุณพอใจแล้วใช่ไหม การทดลองในมนุษย์เหรอ การทดลองในมนุษย์อะไรกัน พวกคุณควรไปถามลูกชายที่ดีที่พวกคุณเลี้ยงมาดูสิ เขาอุตส่าห์หาเงินให้พวกคุณแทนฉัน เขาไม่ละความพยายามเลยจริง เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าเหรอพี่ชายเลิกดื้อรั้นได้แล้วและเลิกหลอกหนูแม่กับพ่อซะในเมื่อพี่บอกว่าพี่หาค่ารักษาพยาบาลให้แม่มันอยู่ที่ไหนกันแน่ถูกแล้ว ในเมื่อแกบอกว่าแกหาเงินค่าผ่าตัดมาให้ฉันเงินก้อนนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าแกสามารถนำเงินนั้นออกมาได้ มันจะพิสูจน์ได้ว่าแกไม่ได้โกหก พวกเราก็จะยกโทษให้แก แล้วเราก็จะยอมให้แกกลับบ้านได้ ๆ ฉันเด็กคนนี้ไม่อยากจะก้าวเข้าไปในบ้านตระกูลกูอีกแล้ว เหตุผลที่ฉันยืนอยู่ที่นี่ ก็เพื่อพิสูจน์ว่า ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงิน ฉันก็ไม่ใช่คน ที่ไร้ความรู้สึกและไม่ยุติธรรม เห็นแก่ตัวและเสแสร้งอย่างที่พวกคุณกล่าวหา ฉันโอนเงินทั้งหมดให้กูเจ้าแล้ว ถ้าพวกคุณไม่เชื่อฉัน พวกคุณสามารถตรวจสอบบันทึกการโอนเงินระหว่างเราได้ เจ้าทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง แม่ครับพ่อครับจริงๆแล้วผมโกหกพวกท่านพี่ชายของผมโทรหาผมจริงๆก่อนหน้านี้ ทำไมพวกเราถึง ทำไมคุณถึงบอกฉันว่า เขาไม่ได้ติดต่อคุณเลย เพราะพี่ชายของผมบอกว่าพวกท่านไม่เคยเลี้ยงดูเขาเลยและโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ต้องการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พวกท่านเขาต้องการใช้เงินของตัวเองเพื่อซื้อบ้านให้ตัวเองผมกลัวว่าพวกท่านจะเสียใจผมเลยโกหกพวกท่านมาตลอดผมเพิ่งให้คนไปตรวจสอบ เอกสารบ้าน ภายใต้ชื่อของพี่ชายผมมีบ้านเพิ่มมาจริงๆ1 หลัง นายกำลังพูดถึงอะไร บ้านอะไร ฉันโอนเงินทั้งหมดให้นายชัดๆ นี่คือบันทึกการโอนเงินระหว่างเรา The film was translated and narrated by พอได้แล้ว Media. หลักฐานอยู่ตรงหน้าแกแล้ว แกยังจะใส่ร้ายเจ้าอีกเหรอ ฉันเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้ดีที่สุดว่าเขาเป็นคนยังไง แกคิดว่าเจ้าเหมือนแกที่ขาดมารยาทหรือ ลิ้นหยวนกูเจ้าพูดถูก นายเป็นแค่ตัวตลก นายปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนครอบครัว แต่พวกเขากลับปฏิบัติต่อนายเหมือนคนนอกเท่านั้น พี่ชายครับเดิมทีผมตั้งใจจะปกป้องที่แต่ทำไมพี่ถึงต้องใส่ร้ายผมไม่หยุดหย่อนรีบไปขอโทษแม่กับพ่อซะแม่กับพ่อจะให้อภัยพี่แน่นอนฉันซื้อบ้านหลังนั้นให้พวกคุณแกยังไม่เข้าใจอีกหรือแม้ว่าแกจะเป็นลูกชายแท้ๆของพวกท่านลึกๆแล้วพวกท่านก็ดูถูกแกโดยพื้นฐานแล้วพวกท่านไม่เต็มใจที่จะเชื่อแก ไอ้สารเลว ดีผมเลยยิ่งคนที่แรงเท่าไหร่พ่อกับแม่ก็จะยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเท่านั้น ไอ้สารเลว ไอ้สารเลวไอ้คนชั่วพ่อครับแม่ครับผมเจ็บปวดเหลือเกินเจ้าเชียนเร็วเข้ารีบโทรเรียกรถพยาบาล ลูกอากตันอยู่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีรอดไปได้ ลิ้นหยวน นี่คือพ่อแม่ที่นายเฝ้าปรารถนามา15 ปี พ่อแม่ที่นายปกป้องด้วยชีวิต ที่นี่ที่ไหน ฉัน ตายแล้วหรือ คุณตื่นแล้วถ้าคุณไม่มาโรงพยาบาลเร็วกว่านี้คุณอาจจะเสียชีวิตไปแล้วจริง โรงพยาบาลหรือ พวกเขาส่งฉันมาที่นี่หรือ ใครส่งฉันมาโรงพยาบาล ๆเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของเราระหว่างการช่วยเหลือฉุกเฉินพวกเขาพบว่าคุณเป็นลมผมเลยพาคุณกลับมาด้วยตอนแรกพ่อแม่ของคุณถึงกับบอกว่าคุณแกล้งทำและห้ามพวกเขาไม่ให้ดูแลคุณพ่อแม่แบบนี้มีอยู่ในโลกด้วยเหรอ ลิ้นหยวน นายยังหวังอะไรอีก พวกเขาก็แค่ ไม่สนใจว่านายจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร The คุณหมอ film was translated and ฉันกำลังจะตาย narrated เร็ว by ๆนี้ใช่ไหม Media. ร่างกายของคุณได้รับอันสีทางการแพทย์อย่างรุนแรงผลการตรวจแสดงให้เห็นว่าในขณะนี้คุณถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระดูก
มะเร็งกระดูกหรือ แสดงว่าฉันกำลังจะตายเร็วๆนี้จริง อย่าเพิ่งยอมแพ้เข้ารับการรักษาอย่างจริงจังและทุกอย่างอาจจะยังพลิกผันได้ตอนนี้ร่างกายของคุณอ่อนแอมากคุณต้องรีบแจ้งสถานการณ์นี้ให้ครอบครัวของคุณทราบพวกเขาจะได้ดูแลคุณอย่างดี ๆ ครอบครัวหรือ ก็เพราะพวกเขาแท้ๆ ฉันถึงได้ลงเอยแบบนี้ ค่ะแม่ ฉันบอกแล้วว่าเขาแกล้งทำตอนนี้เขาก็สบายดีไม่ใช่เหรอเสี่ยวหยวน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหม เก็บ ความห่วงใยที่เสแสร้งของพวกคุณไปซะ ฉันไม่ต้องการมัน กู้หยวนแกกล้าพูดกับแม่แบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกแล้วไง ฉันชื่อหลินหยวน แก พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเรา เสียชีวิตไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว แก พ่อ จะเสียเวลาพูดกับเขามากมายทำไม เขาควรชดใช้สำหรับการกระทำของเขา ยาม พาเขาไป พวกคุณกำลังทำอะไรกัน ปล่อยฉันนะ หลินหยวน หมอบอกว่าพี่ชายของฉันอ่อนแอ และต้องการการถ่ายเลือดกรุ๊ปเลือดของเขาหายาก และโรงพยาบาลก็ไม่มี บังเอิญว่ากรุ๊ปเลือดของนายตรงกับพี่ชายของฉัน ดังนั้นเมื่อครู่นี้คุณไม่ได้เป็นห่วงฉันเลยแม้แต่น้อย คุณแค่ต้องการให้ฉันถ่ายเลือดให้กับกูเจ้า นายทำร้ายพี่ชายของฉันจนอยู่ในสภาพนี้ นายไม่ควรบริจาคเลือดให้เขาหรือไง ตอนนี้ฉันอ่อนแอมาก ฉันไม่สามารถบริจาคเลือดได้ ไปหาคนอื่นเถอะ พ่อครับแม่ครับพี่ชายไม่ยอมให้เลือดผมช่างมันเถอะครับผมอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแล้วผมชินแล้วถ้าผมไม่รอดพ่อกับแม่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ต้องกังวล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแกหรอก เสี่ยวหยวน ปราบใดที่แก ยอมให้เจ้าถ่ายเลือดในวันนี้ พวกเราจะยุติเรื่องที่แกทำร้ายเขา หรือถ้าแกต้องการเงิน บอกราคามาเลย พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของแก ถูกแล้วบอกพวกเรามาแกต้องการเงินเท่าไหร่ก่อนที่แกจะยอมถ่ายเลือดให้เจ้าปฏิบัติต่อลูกบุญธรรม ดีกว่าลูกแท้ๆของตัวเอง ช่างน่าประทับใจจริงๆ ฉันขอโทษ ฉันไม่ต้องการอะไรจากครอบครัวของคุณ เงินสกปรกนี้ แก หยุดเดี๋ยวนี้ ยังไงเขาก็เป็นน้องชายของแกนะ ตอนนั้นที่แกทิ้งฉันไปก็ไม่เป็นไร วันนี้ตราบใดที่แกโยอมให้เลือดเจ้าพวกเราจะยอมให้แกกลับบ้าน เป็นยังไง ในอดีต ฉันไม่เคยรับความช่วยเหลือใดๆจากครอบครัวของคุณ และในอนาคต ฉันก็ไม่ต้องการที่จะมี ความเกี่ยวข้องใดๆกับครอบครัวของคุณตระกูลกูของคุณ ต่อให้คุณอ้อนวอนฉันก็จะไม่กลับไป แม่ครับผมรู้สึกเป็นเบียนศีรษะ จับเขาไว้ เลือดนี้ในวันนี้ ฉันจะต้องเจาะเอาไปให้ได้ พวกคุณกำลังทำอะไรกันกูเจ้าแกล้งทำ พวกคุณจะทำเช่นนั้นจริงๆ หรือเพียงเพื่อเขาคนเดียวถึงกับจะเจาะเลือดของฉันเลยหรือ แม่ครับผมหายใจไม่ออก เขาอาการหนักขนาดนี้แล้วนะ เขาจะแกล้งทำเป็นป่วยได้ยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามวันนี้ ฉันจะไม่ยอมให้เจ้าได้รับอันตรายใดๆ กูหยวน แกเป็นลูกแท้ๆของฉัน เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแกก็เป็นของฉันด้วย การที่ฉันจะเจาะเลือดแก เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมที่สุด ถูกต้อง มันก็แค่เจาะเลือดนายไปนิดหน่อยเองไม่ใช่เหรอ พวกเราไม่ได้จะเอาชีวิตนาย นายจะตะโกนโวยวายทำไมกัน ได้หลิวหลาน ถือซะว่านี่คือการที่ฉันชดใช้หนี้บุญคุณที่ให้กำเนิดฉันมา นับจากนี้ไป ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับครอบครัวของคุณอย่างสิ้นเชิง แกนี่ปากแข็งจริงๆเมื่อถึงเวลานั้นฉันพูดว่าแกจะมาขอทิ้งพวกเราขอเราให้กลับบ้านใช่ไหม พอได้แล้ว ยังไงแกก็เป็นลูกของฉันเหมือนกัน ตราบใดที่วันนี้แก ยอมให้เลือดเจ้าแต่โดยดี ฉันสัญญา ฉันจะให้เงิน500,000เป็นค่าตอบแทนแก ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอขอบคุณท่านประธานกูจริงๆ และคุณนายกู
เริ่มเจาะเลือดได้เลย เจ้าไปแล้ว400 มิลลิลิตรรอ เราต้องเจาะต่ออีกไหม พวกเราจะไปแค่นิดเดียวเอง แค่นั้นจะพอได้ยังไง เสี่ยวหยวน ในเมื่อแกโยอมให้เจาะไปแล้ว ก็เจาะเพิ่มอีกนิดหน่อยเถอะ ไม่อย่างนั้นถ้าภายหลังมันไม่พอ แกจะต้องมาเจ็บตัวอีกครั้ง จะต่อไป The film was translated and narrated by M Media. เสี่ยวหยวน แกไม่เป็นไรนะ บุญคุณที่ฉันติดค้างพวกคุณ ได้ชดใช้คืนจนหมดแล้ว นับจากนี้ไป ความสัมพันธ์ของเราถูกตัดขาด และเราไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป นี่คือลูกชายของฉันชื่อกูหยวนเขาจากไปเมื่อ15 ปีก่อนตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ครอบครัวของเราตามหาเขามาตลอด พวกเราแกล้งทำเป็นจน พวกเราบอกเขาว่า ฉันกับพี่ชายไม่มีเงินไปโรงเรียน ว่าเธอป่วยหนักและต้องการเงินรักษา และพวกเรายังให้พ่อแกล้งทำเป็นกระดูกหักด้วย เพื่อดูว่าเขาเต็มใจที่จะให้เงินพวกเราไหม เขาครอบครัวหนึ่งสามารถมีทายาทได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและคนนั้นก็ต้องเป็นฉันเท่านั้นและแกควรจะตายไปตั้งนานแล้วแกคิดว่าพ่อกับแม่ถ้าพวกเขารักแกจริงๆลูกชายแท้ๆคนนี้จะทอดทิ้งแกได้ลงคอหรือฉันจำได้ไม่ผิดวันนี้เป็นวันของพวกเรา2 คนวันเกิดร่วมกันใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะลืมกันไปหมดแล้วลินหยวนแกก็เป็นแค่ตัวตลกเท่านั้นแหละ ฉันตามหาพวกเขามา15 ปี แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ ฉันจะไม่ยอมให้เจ้าบาดเจ็บลินหยวนแกเป็นลูกแท้ๆของฉัน เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแกก็เป็นของฉันด้วย การที่ฉันจะเจาะเลือดแกเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควร สุดท้ายแล้วเพราะพวกเขา ฉันจึงต้องมาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ พี่เสี่ยวหยวน พี่เสี่ยวหยวน เจ้าอาการดีขึ้นบ้างไหม ดีขึ้นมากแล้วขอบคุณครับ จะขอบคุณแม่ทำไม แม่เป็นแม่ของลูกนะ ลูกโง่เอ้ย ถ้าเสี่ยวหยวน มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีได้สักครึ่งหนึ่งของลูกก็คงจะดี ผมได้ยินมาว่าคุณไปเจาะเลือดจากคนแค่ห้องข้างๆลินหยวนเขาอยู่ที่ไหน เขาเพิ่งออกไปมีอะไรผิดปกติเหรอ ใครอนุญาตให้คุณเจาะเลือดเขาเขาเป็นมะเร็งกระดูกร่างกายของเขาอ่อนเพลียอย่างสมบูรณ์ถ้าคุณเจาะเลือดเขาตอนนี้นั่นคือการเอาชีวิตเขาไป คุณว่าอะไรนะมะเร็งกระดูก ไม่ คุณหมอคะคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เขาเป็นลูกชายแท้ๆของฉันนะ ถ้าเขาเป็นมะเร็งกระดูก ฉันจะไม่มีทางรู้ได้ยังไง นี่คือผลการวิจัยของเขาดูด้วยตาตัวเองสิ ผลการวินิจฉัย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาที่ดูปกติดีทุกอย่าง เป็นมะเร็งกระดูกได้ยังไง ถูกต้องเขาไม่แม้แต่จะบอกพวกคุณเลยเขาเป็นลูกชายของคุณแต่พวกคุณกลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาป่วยไม่รู้ด้วยซ้ำและในช่วงเวลานี้พวกคุณยังไปเจาะเลือดเขาอีกในโลกนี้จะมีพ่อแม่แบบพวกคุณได้ยังไงเร็วเข้าจัดคนไปตามหาคนไข้ด้วยด่วนต้องแน่ใจว่าเขาจะไม่เป็นอะไรไป เสี่ยวหยวนเขาเป็นมะเร็ง ทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรเลย เราเพิ่งเจาะเลือดเขาไปเยอะมาก เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม พ่อครับแม่ครับพี่ชายสบายดีมาตลอดจู่ๆเขาจะในตอนนี้เป็นมะเร็งกระดูกได้อย่างไร
ใช่ น้องชายของลูกยังเด็กมาก เขาจะเป็นมะเร็งกระทันหันได้อย่างไร พอได้แล้วตอนที่พวกเราสองคนแกล้งป่วยก่อนหน้านี้ไอ้ลูกอบตันอยู่คนนั้นมันไม่สนใจพวกเราเลย พวกเราปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกแล้วเขาเคยปฏิบัติต่อพวกเราเหมือนพ่อแม่เมื่อไรคุณจะไปกังวลเกี่ยวกับเขาทำไมโดยไม่จำเป็นใช่เลยแม่ครับยิ่งไปกว่านั้นถ้าพี่ชายเป็นมะเร็งกระดูกจริงๆทำไมถึงไม่บอกก่อนหน้านี้ล่ะครับเลยอีกอะทำไมเขาถึงไม่ใช้เงินของตัวเองรักษาอาการป่วยแต่กลับไปซื้อบอลแทนล่ะครับ ถูกต้องครับแม่ ที่พี่ชายพูด พี่หลินหยวนไม่มีทางสมคบคิดกับหมอ โดยตั้งใจใช้แผนเรียกความสงสาร เพื่อให้พวกเรายกโทษให้เขาใช่ไหมครับ นั่นลูกก็หมายความว่า อาการป่วยของเขาเป็นเรื่องโกหกเหรอ ใช่ แม่ควรคิดดูด้วยนะครับ ถ้าพี่ชายป่วยจริงๆทำไมเขาถึงจะเอาเงินไป ซื้อบ้านล่ะ อีกอย่างครอบครัวของเราทุกคนก็สบายดี และพวกเราก็ไม่มีประวัติโรคทางพันธุกรรมในครอบครัวทำไมเขาถึงเป็นมะเร็งอยู่คนเดียวล่ะ ไอ้ลูกเป็นอยู่คนนี้มันเอาแต่พูดว่าอยากจะตัดขาดจากพวกเราดูสิ้นเชิงฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาตั้งใจแบบนั้นจริงๆโชคดีที่เราไม่ให้เขากลับมาบ้าน บ้าจริง แม่เกือบจะหลงกลเขาอีกแล้วเจ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในครอบครัวของเรา ลูกคือลูกชายคนเดียวของเรา ลินหยวนจะอยู่หรือตาย ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราอีกแล้ว เล่นหยวนตอนนี้แกไม่มีโอกาสอีกแล้วที่จะมาแข่งขันกับฉันทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของตระกูลคู่เป็นของฉันแล้วพ่อครับแม่ครับโปรดอย่าโกรธเลยนะครับถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะสูญเสียพี่ชายไปพ่อกับแม่ก็ยังมีผมอยู่นับจากนี้ไปผมจะกตัญญูต่อพ่อกับแม่เป็นสองเท่าอย่างแน่นอน Film was translated พรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา and narrated by M. Me. คือการรับลูกมาเลี้ยงในตอนนั้น ถูกต้องเจ้าลูกดูแลตัวเองให้ดีนะทำใจให้สงบและพักฟื้นให้หายดีพ่อกับแม่ของลูกตัดสินใจแล้วว่าหลังจากลูกหายดีและออกจากโรงพยาบาลแล้วพวกเราจะมอบถุงคู่ให้ทันทีให้ลูกบริหารจัดการด้วยตัวเองนับจากนี้ไปลูกจะเป็นประธานคนใหม่ของถุงคู่ขอบคุณครับพ่อกับแม่ผมจะไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นั่นลูกก็พักฟื้นให้ดีในโรงพยาบาลเถอะ พ่อกับแม่จะไปช่วยลูก เตรียมงานพิธีสืบทอดตำแหน่งตอนนี้เลย ไปกันเถอะ พี่เสี่ยวหยวน ในที่สุดพี่ก็ตื่นแล้ว ดีแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว เสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวหยวน ลูกรู้สึกอย่างไรบ้าง มีตรงไหนที่ลูกรู้สึกไม่สบายไหม เร็วเข้าเรียกหมอมาครับ พ่อ แม่ เสี่ยวหยวน ตอนนั้นลูกบอกว่า ลูกอยากจะตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด พ่อกับแม่ก็เคารพในการตัดสินใจนั้น แต่ลูกสัญญากับแม่ไว้อย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าลูกจะพบความยากลำบากไว้โดดข้างนอก ลูกจะกลับมาหาพวกเราที่บ้าน แต่ตอนนี้ลูก เกือบจะตายอยู่ข้างนอกถนน บอกแม่มาสิ ลูกไม่ เห็นพวกเราเป็นครอบครัวเลยใช่ไหม แม่ ฉันไม่ได้ ฉันแค่กลัวว่าพวกคุณจะเป็นห่วงฉัน ลูกเอ๋ยลูกชอบแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวตั้งแต่เด็กแล้วช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกบ้างแม่กับพ่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้วพ่อแม่แท้ๆของลูกกล้าดียังไงมาผลันแปลนลูกชายตระกูลหลินของฉันถึงขนาดนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขานี้รอดไปได้แน่อีกอย่างแม่กับพ่อได้จำทีมแพทย์นานาชาติระดับสูงสุดเราจะรักษาอาการป่วยของลูกให้หายขาดให้ได้แน่นอน ค่ะ พี่เสี่ยวหยวน พวกเราจะไม่ยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่เด็ดขาด พ่อ แม่ ขอบคุณครับ พ่อแม่แท้ๆที่ฉันพยายามปกป้องอย่างสุดชีวิต หลอกลวงและโกหกฉันทำร้ายฉัน แต่พวกเขา ผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับฉัน กลับปฏิบัติต่อฉันเหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง พวกเขารักฉัน และห่วงใยฉันอย่างสุดซึ้ง ก่อนหน้านี้ฉันตาบอดและโง่เขลา นับจากนี้ไป ฉันคือลินหยวนเท่านั้น ครอบครัวของฉัน มีเพียงแค่คนที่อยู่ตรงนี้เท่านั้น ฮัลโหลท่านประธานครูผมเองครับผลการทดลองในมนุษย์สำหรับวัคซีนและอุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นออกมาแล้วครับหลังจากการปรับปรุงแก้ไขในภายหลังเราเพียงแค่ต้องไปเทียบข้อมูลทางกายภาพของผู้ถูกทดลองก่อนที่เราจะสามารถนำออกสู่ตลาดเพื่อใช้งานได้เยี่ยมมากในเมื่อเป็นเช่นนั้น
ก็เร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นอย่าทำให้การทำโครงการจมหลินตราบใดที่เราชนะการประมูลมูลค่าตลาดของพวกเราจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าแต่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถที่จะผู้ถูกทดลองคนนั้นได้อีกแล้วครับผู้ถูกทดลองเรือเขาชื่ออะไรเราต้องรีบหาเขาให้เจอลินหยวนคุณมาอะไรนะหมอเชิญคุณกำลังบอกว่าคนที่มาทำการทดลองวัคซีนในมนุษย์ให้เราชื่อลินหยวนหรือครับท่านประธานคุณ ที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ย้อนกลับไปตอนที่การทดลองวัคซีนในมนุษย์มีข้ออันตรายอย่างยิ่งไม่มีใครเต็มใจที่จะช่วยเราทำการทดลองอยู่มาวันหนึ่งคุณชายคู่ก็โทรศัพท์มาหาผมอย่างกระทันหันบอกให้ผมไปหาคนนี้โดยบอกว่าเขาจะต้องเต็มใจอย่างแน่นอนที่จะช่วยเราทำการทดลองผมจึงโทรหาเขาไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะตกลงจริง เป็นเจ้าเองที่บอกให้คุณโทรหาลินหยวนเหรอเป็นไปได้อย่างไร ๆเป็นคุณชายคู่จริงๆด้วยที่บอกให้ผมโทรหาคุณลินตอนนั้นคุณลินบอกว่าแม่ของเขาป่วยนะและเขารับการรักษาในโรงพยาบาลต้องการค่าผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตเธอแม้ว่าเขาจะรู้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อชีวิตของเขาก็ไม่เพียงแต่เข้ารับการทดลองวัคซีนในมนุษย์แต่ยังเข้ารับการทดลองอุปกรณ์ในมนุษย์ของเราด้วยตอนนั้นเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในห้องปฏิบัติการคนที่กตัญญูอย่างคุณลินหาได้ยากจริงๆ คุณหมายความว่าเสี่ยวหยวนเสี่ยงชีวิตทำการทดลองกับมนุษย์ เพื่อรักษาอาการป่วยของแม่เขาเหรอ ท่านผู้หญิงท่านก็รู้จักคุณลินด้วยหรือครับ เฉียนเฉียนถ้าครั้งนี้ฉันกลับไปไม่ได้เธอไปหาเจ้าและดูแลพ่อกับแม่ให้ดีแทนฉันด้วยนะแซงทำเป็นว่าฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อหาเงินให้เธอโดยการทดลองกับมนุษย์และเกือบตายในห้องแลบตอนนี้ฉันเหลือเวลาชีวิตไม่มากแล้วตอนนี้คุณคงพอใจแล้วใช่ไหมการทดลองกับมนุษย์ การทดลองกับมนุษย์อะไรกัน เรื่องนี้คุณควรไปถามลูกชายที่ดีที่คุณเลี้ยงมาเขาช่วยคุณหาเงินมาให้ฉันเขาพยายามอย่างหนักจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าเสี่ยวหยวนพูดความจริงมาก่อนหน้านี้แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นไปได้ไหมว่าเสี่ยวหยวนไม่ได้เพิกเฉยต่อเราเลยเป็นไปได้ไหมว่าเสี่ยวหยวนเขาไปหาเงินค่าผ่าตัดให้แม่จริงไม่น่าแปลกใจเลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขารู้ หลังจากที่เราโกหกเขาถึงได้มีปฏิกิริยาใหญ่โตขนาดนั้น นั่นเพื่อรักษาอาการป่วยของฉันเขาถึงไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยตอนที่เขาบอกว่าเขากลับมาไม่ได้มันเป็นไปได้จอริงที่เขาจะกลับมาไม่ได้เขาไม่ได้ทอดทิ้งพวกเราแต่พวกเรากลับไม่มีใครเชื่อเขาเลยหมอเฉินกรุณาดึงวิดีโอวงจรปิดตอนที่เสี่ยวหยวนทำการทดลองมาให้ฉันดูหน่อยๆถูกต้องแล้วดึงภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูบางที่ชื่ออาจจะซ้ำกันเฉยนั่นลูกชายของฉันนั่นเสี่ยวหยวนเป็นเสี่ยวหยวนจริงตอนนั้นเขาคงเจ็บปวดมากใช่ไหมทำไมตอนนั้นฉันถึงไม่เชื่อเขาทำไมฉันถึงปล่อยให้เขาทำการทดสอบเหล่านั้นเป็นความผิดของแม่ทั้งหมดเป็นความผิดของเราเองเป็นความผิดของเราเองแต่เจ้าทำไมเขาถึงรู้เสี่ยวหยวนไปทำการทดลองในมนุษย์เขารู้ดีอยู่แล้วว่าการทดลองในมนุษย์อันตรายแค่ไหนแม่กับพ่อการที่พี่ชายทำแบบนี้อาจจะกำลังพยายามช่วยพวกเราทดสอบความจริงใจของหลินหยวนฉันแค่อยากจะทดสอบนิสัยของเขาฉันไม่ได้ต้องการชีวิตของเขาเขาคือลูกชายแท้ๆของฉันนะการทดลองกับมนุษย์พวกนี้อันตรายแค่ไหนเขาไม่รู้เลยเหรอเจ้าทำเกินไปแล้วในครั้งนี้
อีกไม่กี่วันกงคุกก็จะกลายเป็นของฉันถึงแม้ว่าไอ้คนไร้ค่าคนนั้นจะเป็นลูกแท้ๆเรายังไงเขาก็ยังไม่สามารถแข่งขันกับฉันได้อยู่ดี ไอ้คนไร้ค่าที่เจ้าพูดถึง หมายถึงเสี่ยวหยวน เขาเรียกเสี่ยวหยวน The แบบนี้ film ลับ was หลัง translated and พวกคุณไม่ narrated รู้หรอก by M. ตอนที่แม่ Media. ยินแกรนที่จะทดสอบนิสัยของเขาในตอนนั้นฉันก็ช่วยโอกาสนี้เพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างความสัมพันธ์ของพวกเขาฉันทำให้แม่เกรงป่วยและลินจวนก็ไปหาเงินค่าผ่าตัดแล้วฉันก็ไปบอกพ่อกับแม่ว่าลินจวนหนี่ไปแล้วที่จริงแล้วลินจวนติดต่อกับฉันมาตลอดเขาอยากโอนเงินทั้งหมดที่เขาหามาได้ให้ฉันทั้งหมดในที่สุดฉันก็ใช้เงินก้อนนี้ไปซื้ออพาร์ตเมนต์ในชื่อของลินจวนพ่อกับแม่ก็ยิ่งไม่เชื่อเขาเข้าไปใหญ่ เข้าใจแล้วอพาร์ตเมนต์นั้นไม่ได้ถูกซื้อโดยเสี่ยวหยวน เสี่ยวหยวนหาค่าผ่าตัดมาให้ฉันจริง ๆ เขาให้เงินทั้งหมดแกเจ้าจริง นี่อะไรอีกฉันต้องการลินจวนให้เขาร่วมการทดลองวัคซีนในมนุษย์ฉันไม่คิดว่าไอ้โง่นั้นจะยอมไปจริงๆทิ้งเพื่อแม่ของฉันเพื่อหาเงินค่าผ่าตัดสุดท้ายเขาก็เป็นมะเร็งกระดูกและถูกพ่อกับแม่บังคับให้ถ่ายเลือดให้ฉันมากมายเขาคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่วันแล้วไอ้สัตว์เลวสรุปแล้วทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเขากูเจ้าแกไอ้สัตว์เลวทำไมแกถึงทำแบบนี้พ่อครับแม่ครับพวกคุณเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหรครับ ๆ ทุกสิ่งที่ลูกพูดเมื่อกี้พวกเราได้ยินทั้งหมดแล้ว พวกเราเลี้ยงดูแกมาเต็ม15 ปี ให้เวลาแก15 ปี ในชีวิตที่หรูหราทำไมแกถึงใส่ร้ายเสี่ยวหยวนทำไมแกถึงสร้างความแตกแยกระหว่างความสัมพันธ์ของเรา เขาคือลูกชายแท้ๆของฉันนะทำไม แม่ครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับฟังผมอธิบายก่อน คำอธิบายเหรอ ความจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้ว จะมีอะไรให้ต้องอธิบายอีก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พ่อกับแม่ให้แก ทุกสิ่งที่เราสามารถให้ได้ ในที่สุดเราก็พบเสี่ยวหยวน ทำไมแกถึงทำให้เขา เข้าร่วมการทดลองกับมนุษย์ แกพยายามจะฆ่าเขาใช่ไหม แม่ครับผมไม่ได้ หยุดแก้ตัวได้แล้ว หมอเฉินบอกฉันทุกอย่างแล้ว แกให้เบอร์โทรศัพท์ของลินหยวนกับเขา พี่ชาย ฉันคิดมาตลอดว่า พี่เป็นคนอ่อนโยนและใจดี เป็นพี่ชายที่ดี ฉันเคารพพี่มาตลอดในฐานะแบบอย่างของฉัน แต่ฉันไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วพี่เป็นคนแบบนี้ ทำไมนายถึงทำกับ พี่เสี่ยวหยวนแบบนี้ กูเจ้าแกทำให้พวกเราผิดหวังในตัวแกมากจริงๆถ้าเรารู้เร็วกว่านี้ว่าแกเป็นคนอกตันอยู่เช่นนี้แม่กับพ่อไม่ควรเลยที่จะรับแกมาเลี้ยงพ่อครับแม่ครับผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วผมแค่ลงผิดไปชั่วขณะที่ทำลงไปแบบนี้ผมก็ว่าหลังจากที่พ่อกับแม่จำพี่ชายลินยวนได้และพาเขากลับมาพ่อกับแม่จะไม่สนใจผมอีกต่อไปผมขอโทษผมรู้ว่าผมผิดไปแล้ว พวกเราทนุถนอมแกมา15 ปี ลินหยวนอยู่ที่ไหน เขาไม่มีอะไรเลยมาหลายปี ทำไมแกถึงไม่รู้จักพอ ในที่สุดเราก็หาเขาเจอ เดิมที่ครอบครัวของเรา น่าจะได้กลับมารวมกันอย่างมีความสุข ทั้งหมดเป็นเพราะแก พ่อครับแม่ครับผมรู้ว่าผมผิดไปจริงๆพ่อกับแม่ดีกับผมมากพวกท่านจะต้องยกโทษให้ผมแน่นอนใช่ไหมครับ นับจากนี้ไป แกกับตระกูลกูของเรา ไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป พวกเราจะไม่มีวันให้อภัยแก ไปซะ พ่อแม่พี่ชายตอนนี้ผมกำลังคุกเข่าต่อหน้าพี่ผมขอร้องให้พี่ยกโทษให้ผมสัญญาว่าจะแก้ไขความผิดพลาดของผมทันทีในอนาคตได้โปรดยกโทษให้ผมเถอะและช่วยพูดดีๆให้ผมด้วยท่านประธานลินได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะครับใช่ไหมครับ ฉันไม่ใช่ พระพุทธรูปเลือดสาดแกแค่มาขอโทษฉันอย่างไม่ใส่ใจ แล้วฉันควรจะให้อภัยทุกสิ่งที่แกทำอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่ยอมให้พ่อแม่ของฉันแต่ต้องแก เพราะฉันไม่ต้องการ ให้มือของพวกเขาสกปรก ขอบคุณครับพี่ชายพ่อครับแม่ครับในเมื่อพี่ชายไม่ติดใจเอาความอีกแล้วพวกท่านไม่ควรยกโทษให้ผมด้วยครับ เสี่ยวหยวนเป็นคนจิตใจดี เขาอาจจะไม่เอาเรื่องพวกคุณ แต่ทุกสิ่งที่พวกคุณทำกับเขา พวกเราจะไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน นับจากนี้ไป พวกคุณไม่มีความเกี่ยวข้องไวโดดกับพวกเราหรือครอบครัวนี้อีกต่อไป พูดได้ดีแม้ว่าเซียวหยวน
ตลอดชีวิตของเขาจะไม่ต้องการกลับมาบ้านของเราอีกเลยเรายอมที่จะสูญเสียทุกสิ่งมากกว่าที่จะต้องการลูกชายอย่างคุณก็ได้ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราทุกคนก็จะไม่มีใครได้อยู่อย่างสบาย คุณ แก เสี่ยวหยวน ท้ายไปคุณอย่าทำบ้า ปล่อยเสี่ยวหยวนไป ฉันเตือนคุณแล้วนะถ้าเสี่ยวหยวนได้รับอันตรายแม้แต่น้อยฉันจะทำให้คุณชดใช้เป็นร้อยเท่า กูเจ้า แกบ้าไปแล้ว ใช่แล้วผมมันบ้าไปแล้วทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกท่านหรอกหรือแม้กับพวกเมื่อก่อนพวกท่านไม่ได้บอกหรือว่าผมคือคนที่พวกท่านรักมากที่สุดพวกท่านไม่ได้บอกหรือว่าลินหยวนหายตัวไปนานกว่า10 ปีแล้วตอนนั้นพวกท่านกับผมสนิทกันที่สุดทำไมตอนนี้เพราะเขาพวกท่านจึงอยากจะทอดทิ้งผมทำไมกัน นั่นเป็นเพราะ แกแซงทำเป็นมีเหตุผลต่อหน้าพวกเราเสมอแซงทำเป็นน่ารัก พวกเราคิดว่าแกเป็นเด็กดี นั่นเป็นเหตุผลที่เราปฏิบัติต่อแกเหมือนลูกชายแท้ๆและรักแกมากขนาดนี้ สิ่งที่แกทำเลวร้ายที่สุด คือหลังจากที่ฉันพบเสี่ยวหยวน แกพยายามสร้างความแตกแยกระหว่างพวกเรา แกถึงกับพยายามฆ่าเขา นี่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกท่านหรอกหรือพวกท่านบอกว่าพวกท่านปฏิบัติต่อผมเหมือนลูกชายแท้ๆแต่พวกท่านไม่เคยคิดที่จะทิ้งทรัพย์สินใดๆของตระกูลคุณไว้ให้ผมเลยผมเป็นมารู้ตลอดตั้งแต่จนจบตัวแทนของลินหยวนถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเขาและผมเกิดวันเดียวกันพวกท่านจะรับผมเป็นลูกบุญธรรมไหมแม้แต่ชื่อที่พวกท่านตั้งให้ผมก็เป็นเพราะเขาสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือพวกท่านทั้งหมดที่เรียกผมว่าเจ้าคุณนั้นคุณก็แคนเราไม่พอใจมานานแล้วคุณยันซ่อนเรื่องมากมายไว้ในใจใช่แล้วลิงจวนหายไปหลายปีมากแต่พวกคุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่เสมอฉันเกลียดพวกคุณฉันเกลียดความไม่ยุติธรรมของพวกคุณแต่ฉันก็ยังต้องเส้นคำเป็นคนมีเหตุผลและเชื่อฟังเพื่อเอาใจพวกคุณรู้ไหมว่าฉันต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ไม่น่าแปลกใจเลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่แกปฏิบัติต่อเสี่ยวหยวนแบบนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ พวกเราไม่เคยดีพอสำหรับแกเลยหรือทำไมแกถึงไม่รู้จักพอ ดีแล้วเหรอพวกคุณดีกับฉันแต่เป็นเพราะพวกคุณกลัวว่าจะหาลินหยวนให้พบและกลัวว่าถ้าคุณจะไม่มีผู้สืบทอดฉันเป็นทีมตัวเลือกสำรองของพวกคุณเสมอมา แต่หลังจากที่พี่เสี่ยวหยวนกลับมา แม่กับพ่อก็ยังคงดีกับคุณเหมือนเดิม แม้กระทั่ง ถึงกับไม่สนใจความรู้สึกของพี่เสี่ยวหยวน พวกเขายังให้เขาบริจาคเลือดให้คุณด้วยซ้ำคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอกตัญญูขนาดนี้ พวกคุณใช้วิธีการทุกอย่างเพื่อทดสอบความจริงใจของเสี่ยวหยวน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เสี่ยงชีวิตของเขา แต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากพวกคุณฉันรู้พวกคุณดูถูกเสี่ยวหยวนเพราะเขาไม่ได้เติบโตมาเคียงข้างพวกคุณตั้งแต่เด็กแต่ลูกชายที่พวกคุณเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้หรือกู้เจ้าทุกอย่างเป็นความผิดของฉันและพ่อของแกมันไม่เกี่ยวกับเสี่ยวหยวนเลยถ้าแกมีปัญหาอะไรให้มาลงที่ฉันปล่อยเสี่ยวหยวนไป มันไม่เกี่ยวกับเขาเลยมันจะไม่เกี่ยวกับเขาได้อย่างไรตั้งแต่ต้นจนจบเขาก็คือคนบาปที่ใหญ่ที่สุดถ้าไม่ใช่เพราะเขาพวกคุณก็ยังคงปฏิบัติต่อฉันอย่างสุดใจถ้าไม่ใช่เพราะเขาพวกคุณก็คงไม่ยอมรับเขาครอบครัวของเราก็ยังคงอยู่ดีเพราะเขาพวกคุณจึงอยากจะตัดขาดกับฉันพวกคุณไม่ต้องการฉันอีกต่อไปแล้วฉันไม่เหลืออะไรเลยฉันกำลังมีชีวิตที่เลวร้ายเช่นนั้นเขาก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะมีชีวิตที่ง่ายได้เช่นกัน พี่เสี่ยวหยวน ลิ้นเสียวๆไม่ต้องกังวลฉันไม่เป็นไร กูเจ้า ดูเหมือนว่า แกจะเกลียดฉันมากเป็นพิเศษ แกรู้ไหม ที่จริงแล้ว ฉันอิจฉาแกมากเลยนะ คุณอิจฉาฉันเหรอ ใช่ ฉันอิจฉาแก แม้ว่าฉันจะเป็นลูกแท้ๆของตระกูลกู The ชัด film was ๆ แต่พ่อแม่ของฉัน translated and และน้องสาวของฉัน narrated by M Media. พวกเขากลับดูเหมือนจะเข้าข้างแกมากกว่า พวกเขารู้ความชอบของแก รู้จักวันเกิดของแก เราเกิดวันเดียวกันชัดๆ แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนฉันเป็นแค่ คนนอก ฉันขอโทษ พวกเราละเลยแกมาก่อน
แต่แล้วไม่ล่ะพวกเขาแค่คิดว่าคุณไม่น่าเชื่อถือนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาปฏิบัติต่อฉันดีลินหยวนคุณดูไหมที่จริงแล้วพวกเขาต่างหากที่เป็นคนเห็นแก่ตัวที่สุดพวกเราเป็นเทียนตัวเลือกของพวกเขาหลังจากการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียแล้วเท่านั้นเพียงแต่ว่าคุณโชคดีกว่าฉันคุณเป็นลูกแท้ๆและไม่ว่าฉันต้องการอะไรฉันก็ทำได้แค่พึ่งพาตัวเองเพื่อต่อสู้เพื่อให้ได้มา ทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงแค่ความหมกมุ่นภายในใจของเรา พ่อแม่ของฉันเลี้ยงดูฉันมา15 ปี ปฏิบัติต่อฉันเหมือนลูกชายแท้ๆแต่ความหมกมุ่นของฉัน คือการตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดหลายครั้ง ฉันละเลยความรู้สึกของพวกเขา แต่ตอนนี้ ฉันพบพวกเขาแล้วพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของฉัน แต่ฉันไม่เคยคาดคิดเลย ที่จะให้เรื่องเป็นแบบนี้ ตระกูลลินคือตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในแคว้นเซียพวกเขาปฏิบัติต่อคุณดีมากขนาดนี้คุณยังต้องการอะไรอีกทำไมคุณถึงยังไปตามหาพวกเขาทำไมคุณถึงเพราะพวกเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดทำไม แต่ตระกูลกูก็ปฏิบัติต่อแกดีนะทำไมแกถึงยังไม่พอใจอีกกลัวว่าฉันจะมาแข่งกับแกไง พวกเราไม่เหมือนกันคุณอยู่ในตระกูลลินพวกเขาปฏิบัติต่อคุณอย่างสุดใจฉันอยู่ในตระกูลกูฉันอาศัยอยู่ใต้ชายคาของคนอื่นอย่าบังอาจเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคุณคุณนี้มันดื้อรั้นไม่ฟังเหตุผลจริงๆเราไม่ควรรับคุณมาเล่นตั้งแต่แรกนั้นช่างน่าเสียดายจริงๆโลกนี้ไม่มีโอสถแก้ความเสียใจพวกคุณตัดสินใจรับฉันมาเลี้ยงเมื่อพวกคุณต้องการและตอนนี้พวกคุณก็ตัดสินใจทอดทิ้งฉันเมื่อพวกคุณต้องการด้วยสิทธิ์อะไรฉันต้องมองหน้าพวกคุณและใช้ชีวิตไปตลอดตอนนี้พวกคุณอยากจะช่วยลินหยวนพวกคุณอยากจะช่วยเขาได้แสดงความจริงใจของพวกคุณออกมา แกต้องการอะไรบอกมาเลย ฉันจะยอมทำตามทุกอย่างที่แกขอตราบใดที่แกยอมปล่อยเซียวหยวนไป เมื่อครู่นี้พวกคุณทุกคนเพื่อที่จะให้ลินหยวนยกโทษให้ทิ้งกับบังคับให้ฉันคุกเข่าต่อหน้าเขาในเมื่อตอนนี้พวกคุณอยากจะช่วยเขานั่นก็คุกเข่าลงต่อหน้าฉันซะแกดูเหมือนว่าพวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจคุณมากนักเช่นกันพวกคุณทุกคนทำไมถึงยังยืนตะลึงอยู่ที่นั่นมีอะไรผิดปกติหรือพวกคุณไม่อยากจะช่วยลินหยวนแล้วหรือ กูเจ้า อย่าทำเกินไปหน่อยเลย ถ้าไม่อยากตายก็หุบปากซะไม่ลินหยวนฉันกำลังช่วยคุณทดสอบว่าพ่อแม่ทั้งสองคนของคุณคนไหนที่จริงใจต่อคุณอย่างแท้จริงคุณควรจะขอบคุณฉันนะว่าไม่ล่ะพวกคุณไม่อยากจะคุกเข่าหรือก็ได้ฉันจะคุกเข่าอย่าทำร้ายเสี่ยวหยวนเลย พ่อ แม่ เสี่ยวเสี่ยว อย่าไปฟังเขา ไม่ช้าก็เร็วฉันก็ต้องตายอยู่ดี ฉันยอมตายดีกว่า เห็นเธอต้องทนรับความอัปยศจากเขา เสี่ยวหยวนสำหรับพวกเรา ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของลูกอีกแล้ว พวกเราจะคุกเข่า ลินหยวนมหาเศรษฐีผู้ทรงเกียรติแห่งแคว้นเซียได้คุกเข่าลงต่อหน้าฉันแล้วทั้งหมดเป็นข้าคุณมีอิทธิพลมากจริง กูเจ้า แกพอได้หรือยังทำไมไม่ฆ่าฉันไปเลยล่ะ พวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าฉันเพียงเพื่อจะช่วยคุณแต่ตัวคุณเองกลับอยากจะตายจังคือฉันไม่เคยคิดที่จะปล่อยคุณไปอยู่แล้วคุณต้องการอะไรเราเจรจากันได้เราเจรจากันได้นะคุณต้องการเจรจาเรื่องอะไรกับฉันตอนนี้คุณยอมแพ้โดยสิ้นเชิงแล้วเป็นตระกูลกูที่ต้องการตัดขาดจากคุณผมกลัวว่าจะไม่ได้ทรัพย์สินของตระกูลคุณต้องการเงินฉันจะให้คุณตราบใดที่คุณปล่อยเซียวหยวนไป เจ้าใจเย็นก่อน ก่อนหน้านี้เป็นพ่อของแกกับฉันเองที่พูดจารุนแรงเกินไปตราบใดที่แกยอมปล่อยเซียวหยวนไปเราสามารถปล่อยให้เรื่องที่ผ่านไปแล้วผ่านไปได้
เราจะไม่ไล่ลูกออกจากครอบครัวด้วย ใช่ไหม หรือพี่มีเงื่อนไขอะไรอีกไหม อะไรก็ตามที่พี่ต้องการ พี่บอกพวกเราได้เลย พวกเราสามารถทำให้พี่พอใจได้ The film was translated and คุณคิดว่า narrated by M ฉันจะเชื่อ Media. ในสิ่งที่คุณพูดหรือถ้าฉันปล่อยเขาไปทุกคนที่นี่จะไม่ไว้ชีวิตฉันในวันนี้ เชื่อแม่เถอะ ทุกสิ่งที่แม่พูดเป็นความจริง ลูกไม่อยากได้กูกุ๊กเหรอ แม่จะยกให้ลูก มันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้ยิ่งพวกคุณพยายามช่วยเขามาเท่าไหร่ฉันยิ่งอยากจะฆ่าเขา แม่ ซิลลัน แม่ ในที่สุดแม่ก็ได้ยินอีกครั้ง ลูกเรียกแม่ว่าแม่ รีบเรียกเร็วเข้า เรียกหมอ เรียกหมอสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เร็วเข้าจับพวกเขา ฉัน ตัดขาดกับพวกแกไปหมดแล้วไม่ใช่หรือทำไมถึงยังมาขวางทางฉันอีก ก่อนหน้านี้เป็นพ่อแม่ผิดเองทั้งหมด แต่ความจริงแล้วลูกคือ ลูกที่แม่ตั้งท้องมา10 เดือน แม่รักลูกนะ แม้ว่าชาตินี้ลูกจะไม่ให้อภัยแม่ แม่จะต้องช่วยลูกให้ได้ อย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้ว ฉันจะยกโทษให้แกได้ ที่ฉันเป็นแบบนี้ ก็เพราะแกทั้งหมด เธอต้องมีชีวิตที่ดี และรักษาอาการป่วยของฉันให้หาย ไม่อย่างนั้นชั่วชีวิตนี้ ฉันจะไม่มีวันให้อภัยเธอเลย เอาล่ะ คุณหมอ เร็วเข้ามีใครอยู่บ้าน เร็วเข้าหมอเร็วเข้ารีบหน่อย เร็วช่วยนำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด กูเจ้า ไอ้สารเลว ฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วต่อไปควรจัดการกับเขาอย่างไรดี ส่งเขาไปที่สำนักงานความมั่นคงสาธารณะ ให้เขา ใช้ชีวิตที่เหลือสำนึกผิดอยู่ข้างในนั้น เขาตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เยี่ยมมาก ฉันกำลังฝันอยู่ หรือว่าฉันตายไปแล้ว หลิงหยวน หลิงหยวน เยี่ยมไปเลย พี่หายแล้ว พี่ไม่ต้องตายอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวเสี่ยว เธอพูดจริงหรือ เป็นความจริง เป็นพวกเขาเอง พวกเขาเป็นคนพัฒนายาที่ช่วยชีวิตคุณไว้ พวกเขาช่วยชีวิตคุณไว้ พี่ชาย ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ พอตั้งแต่เมื่อครึ่งปีที่แล้ว ก็ได้ไปอยู่ที่ห้องทดลอง ร่วมกับคุณหมอ เพื่อพัฒนายาที่สามารถรักษาคุณได้ ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา เขาเสี่ยงชีวิตของตัวเอง เพื่อทดลองยาด้วยตัวเอง โชคดีที่ ในที่สุดพวกเราก็สามารถช่วยคุณไว้ได้ ครึ่งปี การทดลอง สิ่งที่เขาทำคือบาป เซียวหยวน ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของพวกเราทั้งหมด ในเมื่อลูกหายดีแล้ว หลังจากนี้ ลูกจะให้พวกเรา โอกาสที่จะถ่ายโทษได้หรือไม่ เสี่ยวหยวน อย่าเพิ่งรีบร้อน ตราบใดที่ลูกไม่ต่อต้านพวกเรา พวกเราก็จะพอใจแล้ว ขอบคุณ พ่อ ลูกว่าอะไรนะ พ่อ ขอบคุณ The film was translated ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน and narrated by M Media. เซียวหยวนเรียกพ่อว่าพ่อเซียวลันเธอได้ยินไหมเซียวหยวนเขาเรียกพ่อว่าพ่อเซียวหยวนในเมื่อลูกเต็มใจที่จะเรียกพ่อว่าพ่อ
นั่นหมายความว่า ลูกสามารถให้อภัยพวกเราได้ใช่ไหม ฉันเดินวนอยู่รอบประตูนรกแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ จากนี้ไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เอาละ เราจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นไม้กันเถอะ แต่ลูกจะไปมีพวกเขาไม่ได้ แล้วไม่ยอมรับพวกเราเป็นพ่อแม่ของลูก แม่จะหึงนะ แม่ พวกพ่อแม่คือคนที่ร่ำรวยที่สุดในแคว้นเซีย ถ้าฉันไม่พึ่งพานาย ฉันก็จะทำผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง เป็นเรื่องดีที่เจ้ารู้ตัว พ่อกับแม่ไม่ต้องกังวล เขาหนีไม่พ้นหรอก หลินหยวน ในเมื่อตอนนี้คุณหายดีแล้ว คุณไม่ควรจะคืนสิ่งที่ติดค้างผมไว้เหรอ ฉันเป็นหนี้ในเรื่องอะไร เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าคุณเสียใจ แล้วตอนนี้คุณลืมไปแล้วเหรอ ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อไหร่ คุณจำไม่ได้เหรอ งั้นนี่ผมช่วยคุณทบทวนมันอย่างถี่ถ้วน ฉันผิดไปแล้ว